31 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญธาวงศาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคีเป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคีวัดวาอารามเรืองรองผ่องฟ้าสืบสานนานมาล้านนาแดนไทยวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาเล่าขานกันมานานไกลศาสนายิ่งใหญ่ของชนชาวไทยพระพุทธบาทจำลองของพระสัมมาองค์พระศาสดาพุทธบูชากราบไหว้องค์พระเจ้าฝางอุดมศิลป์ผู้สร้างสรรค์มานานไกลนามอุดมก้องไปสมในฉายาก่อนเป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญธาวงศาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคี
จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้านายบุญธาวงศาข้าหลวงบวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษาวัดวาอารามเรืองรองท้องฟ้าสืบสานนานมาล้านนาแดนไทยวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาเล่าขานกันมานานไกลศาสนายิ่งใหญ่ของชนชาวไทยพระพุทธบาทจำลองของพระสัมมาองค์พระศาสดาพุทธบูชากราบไหว้องค์พระเจ้าฝางอุดมศิลป์ผู้สร้างสรรค์มานานไกลนามอุดมก้องไปสมในฉายาก่อนเป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้านายบุญธาวงศาข้าหลวงบวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคีพี่น้องคนเฒ่าคนแก่พี่น้องเมืองฝั่งของเฮาจูผู้จูท่านจูผู้จูคนน้อมไหวสาครูบาอาจารย์เจ้าพระมหาเถระพระเถรานุเถระเปื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสว่างจุรูปจุองค์จุตนจุองค์โดยเฉพาะเมตตาบารมีของหลวงปู่ท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ครูบาอาจารย์ที่เป็นหัวใจของลูกหลานเนาะเป็นศูนย์กลางของความฮักของลูกของหลานในอำเภอฝั่งของเฮาบอกว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เนรตลอดถึงศรัทธาญาติโยมมาช่วยเหลือในกิจการงานของหลวงพ่อกันวันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวพิเศษเป็นกรณีพิเศษศรัทธาอีป่ออีแม่ทั้งหลายพิเศษจะใดพิเศษก็จากเนื่องจากว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยบ่ได้ตั้งใจบ่ได้กำหนดไว้ว่าจะมีงานแต่วันนี้เนาะ2-3 วันหลายวันที่ผ่านมาหลวงพ่อครูบาอาจารย์ของหมู่เฮาได้อาพาธด้วยอุบัติเหตุลื่นล้มได้เจ็บพอสมควรและได้รับการรักษาถึงกับมีการผ่าตัด ก็นับว่าเป็นเรื่องใหญ่คนบ้านเฮาเนาะ
เจ้าพุทธของเฮาโดยเฉพาะเจ้าเหนือของเฮาก็บอกว่าโอ้ขวัญหลวงพ่อคงจะตกตะเลิดเปิงไปทางใดบ่ฮู้แล้ว ตอนที่เต้านั้นนะไก่ซับเปิ้นไก่ซับไก่หินไก่อันไก่ที่เปิ้นล่อมานั้นสถาโอ้มันตัวบะเล็กมันตกใจนะก็เลยได้รับบาดเจ็บอาการอย่างอีนั้นเปิ้นว่ามันเป็นเคราะห์เนาะคนเหนือเฮาวันนี้ก็จะเลยได้ทำพิธีเป็นหีบเป็นห้อยแต่เก่าเดิมมาก็จะต้องทำให้มันถูกหีบถูกห้อยอย่างน้อยมันก็เป็นการให้กำลังใจผู้ที่เปิ่นเจ็บเปิ่นอาฆาตธาตุขันแปรปรวนและที่สำคัญก็แสดงถึงมุทิตาของลูกศิษย์ลูกหาที่ห่วงใยอาลัยกับหลวงพ่อเย็บเป็นเย็นอุ่นยั้งไผ่ก็บ่สบายใจถ้าได้เงี้ยอย่างที่หลวงพ่อสักเล็กสักน้อยมันก็สีจะสบายใจก็อูจากันเรียบร้อยเนาะครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาโดยเฉพาะท่านอาจารย์พระครูท่านอาจารย์พระครูเจ้าคณะตำบลเวียงนี้นะท่านพระครูขันติสราภิรักษ์วัดสระนิคมหนองตุ้มเจ้าคณะตำบลเวียงเขตหนึ่งก็ได้เป็นตัวตั้งตัวตีกับคณะสงฆ์อำเภอฝางของเฮาลูกศิษย์ลูกหาได้ไปกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์เจ้าตนบุญตนวิเศษเทศธรรมชีกรรมมวลเทศธรรมพื้นเมืองสถาญาติโยมเรื่องยืนในเขตภาคเหนือแถมบป.เป็นเจ้าคณะอำเภอปกครองระดับสูงของจังหวัดลำพูนเป็นเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นเจ้าอาวาสพระอารามหลวงพระธาตุหาริพุนชัยวรวิหารได้เมตตารับเป็นประธานสงฆ์หรือว่าเป็นภิกษุสงฆ์เป็นพระสงฆ์เจ้าพิธีในวันนี้ตอนนี้หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกก็เดินทางมาแล้วตาแหมบะเมินก็จะถึงเนอะศรัทธาญาติโยมที่มาถึงแล้วเตรียมในเรื่องของโรงทานสถานที่ก็จัดการให้เรียบร้อยกันเนาะโรงทานคงจะอยู่ใกล้ๆแถวที่วัดสะดวกสบายตอนนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมที่เอาโรงทานมาได้เตรียมจัดดาโรงทานได้เตรียมกับข้าวกับป่าที่จะเอาทำเป็นโรงทานเนี้ยเดินทางมาพ่องก็มีแล้วที่กำลังเดินทางมาก็มีเนอะบ่ต้องหีบต้องฟังเข้าใจโวยบอกเปิ้นเข้าใจโวยบ่ต้องหีบต้องฟังแม่บัวพัดมาแล้วยังแม่บัวพัดแม่จันทร์ศรีเนาะแม่จันทร์ศรีสุขาแม่บัวพัดแม่ลำจวนหลายท่านด้วยกันนะมาแล้วโอ้อีแม่มากันแล้วพ่องกว่าบัดตันนั่งรถเคียงมาซิ่วแล้วเนาะมาเนอะข้าใจมากันพี่น้องตั้งลำปางมาถึงก่อนเปิ่นแล้วพี่น้องตั้งเชียงใหม่เมืองฝางกำลังจะมาบัดเดียวข้าใจเนอะเนาะพี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านพี่น้องอยู่ตั้งบ้านตั้งจองครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตรได้แจ้งมาว่าช่วงเข้าพิธีช่วงที่ทำพิธีประกอบพิธีทางครูบาอาจารย์ก็จะเกาะสัญญาณไปในคลื่นสีขาวแล้วก็คงเป็นช่วงจังหวะที่หลวงพ่อเปิ้นมาทำพิธีตอนเข้าพิธีจะเป็นพิธีสำคัญสถาการสู่เข้าเอาขวัญแล้วหลวงพ่อนี้เป็นเรียกว่าเป็นพระสงฆ์ที่มีความสามารถแล้วก็การที่สู่เข้าเอาขวัญกดีการเทศอันอย่างของหลวงพ่อนี้เป็นต้นฉบับเป็นแบบฉบับของตั้งเหนือของตั้งล้านนาแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็อยากถ่ายทอดสิ่งดีงามนี้ไปในเครือข่ายคลื่นสีขาวศรัทธาที่ฟังอยู่ตั้งบ้านก็ถ้าฟังตั้งบ้านก็ได้เนอะเพิ่นก็จะสู่ขวัญแล้วจะเชื่อมสัญญาณไปในเครือข่ายคลื่นสีขาวตอนนี้ถ้าจะว่าพี่น้องฟังอยู่ตั้งบ้านโอ้ได้ยินน้ำเนียงเสียงปากของอาตมาจากตังเวียงป่าเป้าก็ดีจากตังเชียงใหม่ก็ดี
สถานีวิทยุวัดฝ่ายหินถ้าเปิ่นออกอากาศไปวัดห้วยตองซักเปิ่นออกอากาศไปตังแม่แจ่มเปิ่นออกอากาศไปท่าจะว่าศรัทธาพี่น้องได้ยินอยู่ตังบ้านเนอะถ้าได้ยินอยู่ก็โทรมาโทรมามามาจะหอมบุญจะร่วมมุทิตาอาพาธของหลวงพ่อเนาะรวมด้วยช่วยกันจะเป็นเจ้าภาพด้วยนะอาจารย์อีนะท่านอาจารย์มหาหอมฮืออีแม่กำรู้ไปนักให้เจนนะ100-200ก็จะมีเหลืออยู่นะ100-200ก็จะมีเหลืออยู่โทรมาได้เนอะ0808844173เป็นเบอร์โทรที่อาตมาใจเป็นประจำที่เวลาศรัทธาญาติโยมโทรมา0808844173ก็จะได้ประชาสัมพันธ์บอกบุญบอกกล่าวอนุโมทนาไปให้คนทั้งหลายที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองเปิ่นได้ฟังเอามากันแล้วอีแม่มากันหลายคนแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมไผจะหอมตั้งอากาศบอกมาเลยเนาะหรือว่าจะโอนมาก็ได้โอนมาเข้ามาของอาตมานี่หรือว่าโอนมาของหลวงพ่อก็ได้ถ้าเข้าออกอาตมาจะต้องโจกกระเป๋าใส่ซองมือหลวงพ่อนะก็แล้วแต่สะดวกนะศรัทธาญาติโยมแต่ดีที่สุดก็คือเข้าในบัญชีของหลวงพ่อแล้วแจ้งจำนวนมาอาตมาก็จะแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้มีไผ่พ่องเปิ้นให้เปิ้นหอมมาจะได้อนุโมทนาบุญผ่านไปให้คนทั้งหลายที่ฟังอยู่ตั้งบ้านเปิ้นพอได้ฟังแล้วเปิ้นก็จะเข้าใจว่าท่านอาจารย์สมชาติบอกให้แล้วอีแม่จะโอนไปให้กับท่านพระครูเปิ้นกำมาแล้วอีแม่มากำ3 กระป๋องกาแฟของอีแม่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แม่บัวพัดกุลันแม่จันทร์ศรีสุขาบันต้นชานอำเภอฝางเนอะอนุโมทนาบุญกับอีแม่ตอนเจ้าที่ผ่านมาโยมแม่จิรพันธ์โมป้อโยมแม่จิรพันธ์โมป้อพี่น้องจากตังแม่ขาจารเวียงปับเป้าอีแม่ได้โทรมาหาตุลูกฝากหอมให้อีแม่กำแล้วก็ปิกมาเอาตีอีแม่เพื่อนเนื้ออีนะก็ได้ถวายมุทิตาหายอาพาธของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์200 บาทแล้วก็ไอ้แม่เปิ่นฝากหอมไปที่ลำปางอาตมากำลังรวมศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นเมตตาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งโรงอาหารของลูกหลานนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งจำนวนแห่ง300 บาทเนาะญาติโยมเปิ่นทยอยมากันแล้วเนอะพี่น้องหมู่เฮาพี่น้องเมืองฝางได้ยินเสียงนี้อยู่ก็ปากันมาเนาะวันนี้พี่น้องไตใหญ่ก็มาแล้วพี่น้องเผ่าละพี่น้องเจ้าลาหูก็มาก็ขอขอบคุณพี่น้องหมู่เฮาที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อหลวงพ่อดูแลพี่น้องทางเมืองฝางทุกกลุ่มชนชาติพันธุ์ศรัทธาญาติโยมบ่ได้ว่าอันที่พ่อเป็นคนไทยเป็นคนเมียงจะดูแลกับคนเมียงบ่ใจเนาะทุกคนในเมืองฝางถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อทั้งนั้นหลวงพ่อบัลละบ่ทิ้งไปสักคนเวลามีการมีงานก็เป็นธรรมดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตั้งลูกศิษย์ลูกหาพุทธศาสนิกชนศรัทธาตั้งฝางเนาะเพิ่นก็จะมาร่วมงานกับหลวงพ่ออยู่ตลอดวันนี้ยังเจ้าอยู่ตอนนี้นะแห่มสกรรมก็จะทยอยมากันทึดๆละนะพี่น้องไตใหญ่เนาะก็มากันแล้วตอนนี้พี่น้องเผ่าพี่น้องลาหูนะพี่น้องดาลหังนะก็จะมาร่วมงานกันวันนี้ที่สำคัญพี่น้องเมืองฝางของเฮาลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานของหลวงพ่อจากในพื้นที่หลายที่หลายแห่งพี่น้องสันทรายของน้อยพี่น้องบ้านแม่ศูนย์เนาะต้นซานแม่ศูนย์พี่น้องตั้งใช้ประการจากเจ้าก็โทรมาหาโยมแม่สีทร
โยมมีแม่สิทรเปรมจิตตั้งใจประการบอกว่าเดี๋ยวอีแม่จะไปอีนะถ้าจะมากันหลายเพราะหมู่นั้นเพิ่นจะมากันเป็นคณะเนอะพี่น้องตังหนองบัวชัยประการเนาะก็ต้องขอบคุณในนามลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอีพ่ออีแม่เฒ่าแก่ทั้งหลายในคราวที่หลวงพ่อเปิ้นอยู่ดีสบายได้เต็ดน้ำเต็ดฟังเมื่อเขาฟังเขาก็ฟังอยู่ที่บ้านเวลาหลวงพ่อมีการมีงานในวัดในวาเขาก็มาช่วยกันในครั้งในคราวที่หลวงพ่อเปิ้นอาพาธเกิดอุบัติเหตุก็เปิ้นอย่างอีกอยู่กับบ้านบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจก็อยากจะมาฮื้อกำลังใจของหลวงพ่อเปิ้นก็มาเนอะศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายมามาฮื้อกำลังจิตกำลังใจกับหลวงพ่อเนาะศรัทธาญาติโยมถ้าฟังอยู่ทางบ้านว่าโอ้ยอีแม่บ่ได้ไปนะท่านอาจารย์อีแม่จะร่วมบุญไปได้ก่อเรียนเชิญเนอะโทรมาหาอาตมาจะจดชื่อเสียงเรียงนามไว้จะถวายหอมปัจจัยตัวใดก็บอกกันมาเบอร์โทรที่ติดต่อกัน0808844173เนอะ0808844173ก็โทรมาเบอร์นี้โทรมาให้มาหอมก็ได้โทรมาฮื้อกำลังใจหลวงพ่อก็ได้จะเอาออกอากาศฮื้อเนาะจะเอาออกอากาศให้คนทั้งหลายได้ฟังฮื้อตัวศรัทธาญาติโยมตอนนี้พอช่วยกันพอเนาะตั้งโฮงตาลบ่มีโต๊ะบ่มีเก้าอี้จะได้ก็ช่วยกันพอกันก็คิดว่าพี่น้องส่วนใหญ่ก็เคยเอามาแล้วเป็นประจำเนาะลงตาลนี่เขาเอามากันบ่อยมีงานบ่อยที่นี่ที่วัดหลวงพ่อเนี่ยมีงานบุญก็มีปฏิบัติธรรมมีกิจกรรมต่างๆอยู่บ่อยครั้งพี่น้องหมู่เฮาก็ส่วนใหญ่ก็เอาโฮงตาลมาร่วมโดยช่วยกันมาเป็นกำลังใจให้หลวงพ่อวันนี้ก็เอาโฮงตาลมาโดยร่วมโดยช่วยกันพอก้อยกันตามมีตามเกิดตามมีตามเกิดที่บ้านเฮาเคยช่วยกันจะได้เฮาก็ช่วยกันฉะนั้นลำพังหลวงพ่อบ่ได้อยากจะจัดงานนี้ศรัทธาบ่ได้อยากจะจัดงานนี้เพราะว่ารบกวนกว่าจะเป็นการรบกวนศรัทธาญาติโยมแม้กระทั่งตอนที่ได้เจ็บได้ป่วยได้เป็นนั้นก็ปิดเป็นความลับหูเฉพาะญาติโยมที่ใกล้ชิดต่ออันติปาหลวงพ่อไปโรงพยาบาลอาตมาก็บังเอิญไปลักหูกระเปิ้นก็เลยได้ไปบอกครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวเปิ้นว่าโอ้หลวงพ่อบ่สบายครับอาจารย์หลวงพ่อป่วยเป็นหยังเป็นอุบัติเหตุครับเข้าโรงพยาบาลเพราะเปิ้นทราบข่าวก็มากันพอหู้ไปที่คลื่นสีขาวก็เลยปากันมาก็ได้แจ้งข่าวกันไปศรัทธาเพราะว่าศรัทธาญาติโยมเป็นแฟนคลับของหลวงพ่อเยอะหลวงพ่อที่เปิ้นจัดรายการไปวันศุกร์ก็ดีเปิ้นสวดโยโกห้องเจริญพระพุทธมนต์ศรัทธาญาติโยมเอาน้ำมนต์จากหลวงพ่อกันนักกันหลายเพิ่นก็อยากจะตอบแทนบุญคุณของหลวงพ่อลำยามที่หลวงพ่อเจ็บป่วยบ่สบายเขาก็จะอยากจะมาดูแลร่วมโดยช่วยกันเนาะคือกับหลวงพ่อเพิ่นก็เลยฝากปัจจัยมาตะวันนี้อาตมารับปัจจัยจากศรัทธาญาติโยมจังหวัดลำปางมีพื้นที่อำเภอแม่ทะอำเภอเมืองปานเจ้าโฮมนี่บ่ได้แวะเนอะหมู่แม่ตาบ้านแม่ตาในพี่น้องตังบันไฮอาตมาบ่ได้แวะไปหาเปิ้นแต่ก็แวะมาตีแจ้ซ้อนเนาะมาหาแม่คำนวณแจ้ซ้อนไปตีเมืองปานแม่ยาคำแม่ยายแรงแม่ยายลบแม่ยายบัวแก้วที่สมเนี่ยเปิ้นก็ฝากปัจจัยมาร่วมบุญในงานนี้ตัวเหมือนกันต้องขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมกูผู้กูคนกูผู้กูท่านที่ได้หันความสำคัญในการที่จะดูแลครูบาอาจารย์ช่วยการช่วยงานเนอะอาจารย์มีอย่างประกาศบอกเนอะลงตาลแหละครับล่ะโอ้ถวายความเคารพขอบคุณโยมแม่ปราณีพินปัญโยทีมเจียงใหม่เนาะ
ถึงปางเนาะถึงปางมะขามป้อมอำเภอใจประกาศละโอ้แจ้งมาก่อนพี่น้องโยมแม่ปราณีปัญโยทีมเจียงใหม่โอ้ลูกเจียงใหม่มาแล้วคุณกนกพิษชัยนาเจริญปอนเนอกับเข้าเพื่อนอยู่ไหน คนกนกพิษชัยนามาแล้วอันนี้เปิ่นพัดมีกะเข้ามีกะเข้ามีว่าอันมาแล้วเดี๋ยวจะจิ้มก่อนนะถ้าล้ำก็จะอนุญาตให้ตั้งหงตาลถ้าบาทล้ำจะเอาไปขายกัด โยมแม่ปราณีปัญโยทีมเชียงใหม่ถึงปางมะขามป้อมอำเภอชัยประการแล้วละนะบัดเดียวเลยมาแล้วกะถึงบ้านแม่ศูนย์ต้นซานแล้วก็เนาะโยมแม่ปราณีปุ๊ดมาจากเชียงใหม่แสดงว่าออกตั้งแต่ตี 3 ตี 4พวกศรัทธาลูกเชียงใหม่มาเพ่บัจจัยของไก่เนาะคณะศรัทธาบ้านห้วยงูแม่นครับแม่น แม่นเนาะอีแม่กระงอกหัวแสดงว่าแม่นช่วหาทุเจ้าอยู่ตั้งได้วะอยู่ป่ายไม้เพ่นะเขาอยู่ป่ายไม้เพ่นะอยู่ตั้งบนเพ่เนอะพี่น้องตังเมืองฝั่งของเฮาเนาะอันนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์กลกุฏิหลวงพ่อถึงนั้นใช่ไหมเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อตั้งแต่ปุ้นมาละตั้งแต่ปอดแต่แม่เปิ่นมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็มาทำบุญกันที่นี่อนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าโอ้การน้ำกับไฟอย่างที่นี่นี่มีศรัทธาญาติโยมช่วยกูเดือนเนี่ยครอบครัวชัยนานี่เปิ่นมาช่วยหลวงพ่อก็ต้องอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมเนอะพี่น้องอยู่ต่างบ้านต่างจองเนาะพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านต่างจองโอ้รถมาแหมกันแล้วเนอะรถเริ่มติดแล้วอปพรมาตังเพอปพรมาช่วยพอรถตังเพกำเนอะเป่านกหวีดกำลุกรอเสียกำเนอะเดี๋ยวก็อ้อมไปทางพุ้นเนาะเอาของลงกำเอาของลงกำโอ้สาธุอีป้อโอ้ป้อน้อยบุญปั่นมโนคร ว่าโอ้อีแม่นะจ้ะแต่เจ้าออกรายการอยู่ใจละจูนี่สาธุป้อน้อยบุญปั่นมโนครขอบคุณพี่น้องเนอะอปพรพี่น้องอันอย่างก็เป็นห้องว่าฝ่ายรักษาความปลอดภัยแล้วก็ดูแลเรื่องการจอดรถเนอะช่วยกันพอจะให้เปิ้นจอดตัดใดนะเปิ้นเอาของลงแล้วเอาไปจอดตัดใดบอกให้เปิ้นจิ้มเนอะพี่น้องหมู่เฮาก็ช่วยกันพอประจับประจายเนาะช่วยกันพอเพราะตอนนี้กำลังทยอยมากันเฮายังบ่มีเจ้าหน้าที่เต็มกำเตื้อเจ้าหน้าที่กำลังมาคน2 คนอยู่เนาะเอาของลงตัดใดก่อนลงก่อนเนอะขยับไปลงของก่อนกันแล้วกันเอาละโยมพี่ละพีพันเครือโยมาแล้วก้าเอาระวังรถเอารถบาหันคนระวังรถเนอะลบหน่อยแม่อุ้ยรถมาขยับมาทางไหนเนอะอันนั้นเพิ่นเอาลงของห้องครัวเนาะเอาของลงก่อนเนอะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านอันนี้รายงานบรรยากาศสดจากวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาทีมงานของท่านอาจารย์เจริญแสนศรีเนาะนึกว่าแสนศรีเป็นว่าแสนศรีโอ้ตายแม่นแต่โลพี่น้องเมืองฝางมาแล้วแม่เลี้ยงใหญ่มาแล้วรถงามเนอะสีชมพูมาพี่น้องศรัทธาลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เนอะส่วนรวมจิตใจของลูกหลานพี่น้องเมืองฝางศรัทธาญาติโยมพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตลอดถึงเจ้าหน้าที่ปกครองต่างๆก็เอาหลวงพ่อเป็นเก้าเป็นลักเนาะโยมพี่ละพีพันเครือโยมาถึงแล้วเนอะ
หงตาลไผ่จะฮื้อตุเจ้าจิมก็ออกมาตั้งเพศนึง จะลองจิ้มพอนะ จิ้มว่าต้องเต็มจานเนอะจิ้มสักน้อยว่าได้นะวันนี้ได้ข้าวต้มไปแล้วแต่เจ้าได้จกไปแล้วเนอะจะจิ้มของพี่น้องเมืองฝางว่าได้ปอหลวงน้อยปอน้อยบุญปั่นมโนครมาแล้วเนอะโยมแม่จงดีโยมแม่จงดีเชื้อกันทาลักฟังอยู่ต่างปุ้นละลักฟังอยู่ต่างเมืองฝางต่างเมืองภูเก็ตเนาะจะเลินป้อนโอ้แม่เลี้ยงใหญ่มาแล้วก็ขึ้นมาตั้งบนจะเลินป้อนอีแม่ขึ้นมาเขาอยู่ป่ายไหมเฮ้เขาอยู่ป่ายไหมเฮ้ มาถึงตะวาแล้วนะออกนี้กะออกจูนี่กะโอ้บอกขึ้นเปิดมาโทรไปแต่เจ้าก็ออกข่าวไปแล้วรู้โอ้เจ้าเอาขึ้นมาบนเฮ้มาอูกันบนเฮ้เข้าใจโอ้เจ้าแต่ว่าออกอากาศไปแล้วนะเปิ่นหู้กันพ้องแล้วเปิ่นก็จะมากันเปิ่นจะมากันโอ้ศรัทธาญาติโยมวันนี้เนาะศรัทธาพี่น้องต่างเมืองฝางเนอะต่างเมืองฝางนี้เปิ่นเอากันเป็นกันได้นะก็เปิดเป็นศรัทธาของหัววัดหลายวัดหลายวาแต่ว่าเป็นศรัทธาใหญ่ศรัทธากลางนี้เป็นศรัทธาของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสว่างวัดของหลวงพ่อเฮานี่เป็นวัดที่ศรัทธาพี่น้องเมืองฝางทุกฝ่ายถือว่าเป็นเจ้าของว่าจะได้โยมพี่มีอย่างที่ประกาศสาธุประกาศเป็นอย่างไปสาธุเนอะอีแม่อย่างแม่วัชรีเชี่ยวนพรัตน์อีปีเขียนเขาจิมเขียนติดของอีปีนี้ไปเขียนเพนเนอะประกาศเพนแม่วัชรีเชี่ยวนพรัตน์นี่เนาะแม่เขียนเขาจิมเขียนไว้ให้เท่าใดตอนนี้มาแล้วเนอะญาติโยมโอ้บ่มีตามาโตยบ่มีแก่นตามาโตยคือแว่นเนอะแว่นสายตาโยมแม่มะลิวันพิเคราะห์งานพร้อมครอบครัวมากกว่าวันนี้อุทิศไปหาพ่อบุญช่วยพิเคราะห์งานอันนี้เปิ้นร่วมบุญไปปุ้นเนอศรัทธากระเบื้องไปเมืองป่านปุ้น300 บาทโยมปี้เจรพีพันเครือโยบ้านอยู่หลังทกส.สาขาฝางพร้อมโดยนางสาวประภัยพันธ์กองชัยร่วมทำบุญกระเบื้องจำนวน200 บาทอันนี้พิเศษเนอะขออนุโมทนาบุญกับอีปี้และแฮมซองเดี๋ยวก่อนนะพี่น้องศรัทธาญาติโยมเจ้าต่างเมืองฝางวันนี้เรามีงานเพื่อจะมุทิตาการหายจากสุจิตานุรักษ์จะมีการสู่เข้าเอาขวัญนะคือกับหลวงพ่อเป็นสิริมังกละตามหิตหอยโบราณล้านนาของเฮาเวลาเจ็บเป็นเย็ดอุ่นถ้าหายแล้วกาหายไข้หายเมื่อยแล้วกาเปิ้นก็จะทำพิธีในเรื่องของการทำสู่เข้าเอาขวัญเนาะสู่เข้าเอาขวัญให้กับครูบาอาจารย์เนี่ยเจริญปอนนี่แม่เจริญปอนเนอะขอบคุณจ้ะเจ้าขอบคุณตั้งใจงานครูบาอาจารย์ไกลประสำคัญใจมันอยู่เพศแล้วนะใจอยู่เป็นคนเมืองฝางเพศแล้วนะเจ้าสาธุสองเป่าแหละท่านอาจารย์สองเป่าไม่ก่อนโอ้ตู้งงอยู่กะอาจารย์เสียงไม้ไปตั้งใดฟ้องหอนเนอะไผ่มีซองเปล่าเอามาไว้ทางบนพระจิมเนอร์ต่างเปิ่นญาติโยมเปิ่นต้องการซองเปล่าจะให้มันแบบเปล่าก็จะเอาของใส่ทางในแล้วก็เขียนชื่อไว้เนอะศรัทธาญาติโยมฝากไว้กรรมแม่วัชรีนพรัตน์พร้อมบุตรหลานทุกคนร่วมบุญไปเป็นอาคารอเนกประสงค์อีก100 บาทเจรพีพันธ์เครือโยหลังทกสพร้อมครอบครัวนางสาวประภัยพันธ์กองชัยร่วมทำบุญสถานีวิทยุเนาะก็ขอบคุณเด้อโยมปีระพี
โยมเจระพีพันเครือโยนี้เป็นเมตตาอัตมาเวลาเมื่อกันนี่กระเบื้องที่แม่วัดเจ้านะคะเรื่องแต่เจ้าเนาะโยมแม่บัวพัดกุหลันคนนี้กาวันก่อนใจคนนี้หรอวะชื่อบัวพัดในหน้าแหมยังหรอวะวันก่อนนี่ผมดำนะแม่บัวพัดอันนี้ยังดำเบาหลวงพ่อแม่บัวพัดบอกขึ้นลิฟต์มาเนี่ยวะหลวงพ่อเดินมาได้ด้วยหลวงพ่อจะขึ้นลิฟต์มาขึ้นลิฟต์หลังไผ่บอกว่าเนอะถ้าหลวงพ่อเดินมาได้ก็ขึ้นลิฟต์มาแต่นาต่อไปวันหน้าก็แปลงลิฟต์ให้เห็นนะคนเฒ่าคนแก่ขึ้นบนนี่มาได้บอกเจ๊ใหญ่เจ๊ละพีพันเคยโยกับพี่น้องหมู่เฮาช่วยกันแปลงลิฟต์ขึ้นมาทางบนเพ่นะโยมแม่บัวพัดกุหลานบ้านต้นซานแม่ศูนย์อันนี้เปิ่นฝากไปหอมกับเบื้อง100 บาทอนุโมทนาบุญกับอีแม่จิมสถาญาติโยมเปิ่นเดินทางทยอยกันมาถึงแล้วเนาะน้องใหม่อันคนขับรถของอาจารย์มาหาอาจารย์บนนี่ครับน้องใหม่นิยมสมมีขึ้นมาหาอาจารย์นี่ครับเนอะมีเจ้าอีแม่โอ้อีแม่สัตว์กระเบื้องกะโอ้อันมางานของอีปอได้กระเบื้องหลายแผ่นแล้วนี่ ได้ของแม่จงดี39 แผ่นก่อนด้วยอีแม่อันนี้1 แผ่นของแม่จงดีพุ่นนะของแม่จงดี39อันนี้แหมแผ่นเป็น40ละโยมแม่สุพินขันทองพร้อมกับลูกหลานหอมกับเบื้องแหม1 แผ่น50 บาทอนุโมทนากับอีแม่อยู่ดีมีสุขสงบสุขลมเย็นนะอยู่ที่ไหนมีห่มมีเงาจะได้ไปฮ้อนนะบ่ได้ฮ้อนหัวที่ไหนแหมแล้วเนอะอันอย่างก็ต้องให้คนไปลื้ออันนั้นติมันมีโต๊ะเนอะโต๊ะจีนอยู่ในห้องฮันแหมชุดหนึ่งแต่คืนเอาไปจัดรายการตั้งในห้องเนอะน้องใหม่เดี๋ยวของชุดนั้นเอาไปให้ปีของชุดนี้ชุดแคบหมูเอาให้เปิดปีเปิดชื่อว่าเปิดใส่เสื้อดำอยู่แถวนั้นเป็นหงตาเดี๋ยวนี้ขนของมาปื้นนี่ใครจะยุบปื้นนี่กนกพิษชัยนาร้านนาพันศรัทธาญาติโยมเนาะก็น้องใหม่เดี๋ยวอันคว้าอาจารย์ที่อยู่ในห้องฮันเดี๋ยวปิดคอมแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าปิดคอมแล้วก็เอาโต๊ะให้เปิดนั่นเป็นลงตาลสัตว์ตู้อีแม่กะเบี้ยง2 แผ่นอีแม่มาเพ่อีแม่เขียนให้เฮาอีแม่เขียนได้กะแม่อย่างก็แม่บัวเขียวทรัพย์เจริญทรัพย์ไผ่ล้อมเนาะไผ่ล้อมฝางอีแม่100 บาท2 แผ่นเนาะสาธุขอบคุณนะแม่เนออนุโมทนาบุญศรัทธาญาติโยมพี่น้องก็เริ่มทยอยมากันเรื่อยๆมาติกแล้วฝ่องก็เอารถเครื่องมาฝ่องก็เอารถยนต์มาพี่น้องที่เป็นประจัยนะปพรพนักงานดูแลความปลอดภัยช่วยกันพอเอารถจอดตรงใดคือปลอดภัยคาดว่ารถที่จะโดยมาแห่มหลายท่านด้วยกันกระเดียวนี้เจ้าอยู่นะพี่น้องตั้งเชียงใหม่ตะกี้มาถึงไหนก็มาถึงงานใช้ประการแล้วอีนะกระเดียวก็จะมาถึงเพชรนะศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ตั้งหลายเนาะก่อนที่เขาจะยังก็ตามนะสิ่งสำคัญเป็นบอกว่าการทำบุญสุนทรทานนั้นสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำคือทำใจคือเป็นบุญคือเป็นกุศลแล้วก็การฮื้อตานนั้นวัตถุตานสิ่งสำคัญที่เป็นวัตถุตานนั้นสิ่งที่เป็นวัตถุตานนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมีความสำคัญมันใช้ประโยชน์ได้กับคนที่เขาจะฮื้อเปิ้น
1มีผู้ฮื้อ2มีผู้รับถ้าเฮาฮื้อตาลบ่มีผู้รับมันก็เป็นไปบ่ได้มันต้องมีผู้รับเนาะผู้รับก็สำคัญผู้ฮื้อก็สำคัญผู้ฮื้อก็ต้องฮื้อความโดยความเต็มใจผู้รับก็เช่นเดียวกันเมื่อเปิดเต็มใจฮื้อแล้วก็ต้องเต็มใจฮับแล้วก็ทำประโยชน์สร้างประโยชน์ให้กับคนที่เปิ้นฮื้อเนาะโอ้ไผ่นงเน่งมานี่นงเน่งมานี่พี่น้องเมืองฝางแหมแล้วว่ายังได้พี่ยันอยู่ไหนการค่ะมาก่อมาเพศก่อมาวัดพระบาทอุดมก่อโอกาสสักเล็กสักน้อยเด้อพี่น้องหาได้พี่น้องคณะสถาโลกวันนี้สู่ขวัญให้หลวงพ่อนะวันนี้ทำบุญค่ะทำบุญสู่ขวัญให้หลวงพ่อที่วัดพระบาทอุดมนะบ่ได้มาแหละมาตะวาแล้วกะค่ะมาตะวาบัตันแวะสกรรมพระวาทาแวะก็บัตันจัดรายการนี้นะฝั่งมาจัดรายการเลยมาเหี่ยก่อนจ้าวันฟูกบับึดเลยค่ะเซ็ตเพศแล้วไปประมาณสักเที่ยงบ่ายโมงนี่เนี่ยจะแวะไปหาพี่น้องหมู่เฮาที่เดิมเนาะไปรับก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยเหมือนเดิมเดี๋ยวจะแวะไปแอวบ้านโดยวันนี้นะได้ค่ะเจ้าขอบคุณเด้อสาธุจ้าศรัทธาญาติโยมเนาะพี่น้องเมืองฝางมีญาติที่โกโหที่กายอยู่ตั้งเมืองฝางนี่นะมีเป็นญาติตั้งครอบครัวตั้งแม่เป็นอยู่ที่เมืองฝางนี่อาจารย์มาขออนุญาตกำครับเปล่าโทรมาหากันที่สอบไม้นี่กำเนอะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มาหาครับเอาเลยครับทดสอบพี่น้องคณะสัตยาติโยมที่เดินทางเข้ามานี่ก็แล้วก็ขอความอนุเคราะห์ถ้าเป็นรถเครื่องก็เอาไปจอดที่ตังลานอนุสาวรีย์เนอะแล้วก็รถยนต์ที่ขึ้นมานี่ก็ถ้ามามีข้าวมีของก็เอาไปจอดที่ลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวฝากถึงอปปลหมู่บ้านวัดพระบาทอุดมของเขาแล้วก็หน่วยกู้ภัยที่มาอำนวยความสะดวกก็สอบถามสักเล็กสักน้อยเนอะรถลงทานก็ขึ้นมาแล้ววนขวาแล้วออกไปเป็นวันเวเนอะเขาทำเป็นวันเวที่นี่กูครั้งเขาจัดกิจกรรมก็จะใช้ระบบวันเวขอความอนุเคราะห์กับอปปลแล้วก็กู้ภัยตักตายบอกกล่าวสักกรรมเนอะรถถ้าเปิดพามาขึ้นมาก็ตักว่าไปทางใดขึ้นมางานที่วัดพระบาทอุดมก็เป็นลงทานก็ถ้าเป็นลงทานก็เพื่อขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวขวาก็เอาปิกไปจอดที่ลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามเพมถ้ามันเต็มแล้วเอาไปจอดที่วัดพระบาทอุดมที่โรงเรียนพระปฏิบัติธรรมโรงเรียนวัดพระบาทอุดมถ้ามันเต็มที่นั่นแล้วเอาไปจอดที่ลานสนามหน้ากีฬาประจำอำเภอฝางลายอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวเนอก็ขอความอนุเคราะห์อปปลตังผู้หลวงผู้ช่วยสอบตตลอดจนถึงทีมกู้ภัยทั้ง2 ทีม 3 ทีมที่จะได้มาช่วยตลอดจนถึงป่อเกวัดป่ออาจารย์คณะกรรมการวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาก็เรียนเชิญขึ้นมาเนอะคาดว่าบัดเดี๋ยวนี้ก็เวลาประมาณเกือบจะ9 โมงแล้วก็จะได้มีคณะสัตยาติโยมที่ได้เดินทางจากที่อื่นที่ไกลเชียงใหม่ก็มีเมืองพ้าก็มีเชียงรายก็มีก็ขอเรียนเชิญเนอะคณะกรรมการตลอดจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่ของวัดพระบาทอุดมวันนี้ก็จะได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์พระสังฆะได้รับพระมหาเถระที่จะได้เดินทางมาเมตตาการห้องควรสู่ขวัญและก็การเจริญชยันโตเป็นกะละมงคลแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบายี่แก้วหรือหลวงพ่อครูบาสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์ก็เรียนเชิญเนอะฝากย้ำเนอะอปปลแล้วก็
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เป็นจิตอาสาก็แนะนำบอกกล่าวเนอะตักตายสักกำ2 กำเนาะว่าถ้าเป็นรถลงทานนี่ก็เอาขึ้นมา แล้วก็จอดที่หน้าลงทานแล้วก็วนปิกไปลงที่ลานอนุสาวรีย์เนอะแล้วก็ขอแบ่งกำลังอพปรก็ได้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้มาขึ้นอยู่ที่3 แยกที่จะเลี้ยวขวานี่1 ท่านเราก็เอามาจุดที่หน้าพระเจ้าละแข่งนี่เห็นท่าน1ขึ้นมาที่วิปัสสนานี่ก็สัก1 ท่านเราก็จัดรถจราที่ลานอนุสาวรีย์สัก1 ท่าน2 ท่านหรือจะที่โรงเรียนพระปยัติธรรมก่อนสัก2-3 ท่านก็ได้เนอะก็ขอความอนุเคราะห์ตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านตั้งชุดชลบก็ดีชุดอพปรก็ดีเนอะก็ฝากกับคณะกรรมการตัวเอาละเรียนเชิญท่านอาจารย์มาครับก็วันนี้ก็ได้รับความเมตตาท่านอาจารย์พระบริกาสมจิตนักเตะดาวลุ่งของเมืองฝางเนอะอันเป็นลูกศิษย์ขิ้นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบายี่แก้วหรือหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์คำเดียวก็จะได้ฟังบัดนี้ครับบัดนี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์หลวงพ่อพระครูสถาพรธรรมพิสิทธิ์เจ้าคณะตำบลโป่งน้ำฮ้อนอาวาสวัดเทพอำนวยประบงเวียงได้เมตตาเดินทางมายังขวงแก้วอารามณบนวิหารพระเจ้าละแข่งณสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่21ของจังหวัดเชียงใหม่ของวัดพระบาทโดดมน้ำบ่อสาวาดังอ่านแล้วอาศัยเสียงนี้ประกาศบอกบุญให้กับพี่น้องคณะสัตยาที่ได้เดินทางไกลผ่านไปผ่านมาที่บนวิปัสสนาเปิ้นมีการมีงานอะไรอย่างได้ยินเสียงเพลงได้ยินเสียงอู้ก็2-3 วันมาละก็บางท่านบางคนก็ยังบอกว่าวันนี้ณที่นี่ที่วิหารพระเจ้าระแข่งสำนักวิปัสสนากรรมฐานน้ำบ่อสาวาของวัดพระบาทอุดมนั้นมีกิจกรรมห้องขวัญสู่ขวัญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุติตานุรักษ์ด็อกเตอร์หรือครูบายี่แก้วที่คณะสงฆ์เจียงตุงประเทศพม่าอันมีสมเด็จอัจฉริยธรรมได้ยกยอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อขึ้นเป็นครูบายี่แก้วเมื่อได้ 5-6 ปีที่แล้วดังอ่านแล้วลูกศิษย์ลงหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออันมีครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูตะคืนเอาไปจัดรายการทั้งในห้องเด้อหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลเวียงเนาะเป็นเก้าเป็นประธานลูกศิษย์ลูกหาตลอดจนถึงท่านพระครูประจักษ์ทิจานุยุทธรองเจ้าอาวาสก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันตลอดจนถึงคณะสุริตลูกศิษย์ลูกหาตั้งภายนอกอันมีอดีตท่านนายกองค์คนปัจจุบันตลอดจนถึงน้อยทหารเก่าอันเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันที่ได้จัดกิจกรรมเป็นกะละมงคลถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อในวันนี้เรียนเชิญเนอะพี่น้องคณะสัตยาญาติโยมที่กำลังเดินทางเข้ามายังขวงแก้วอารามของวัดพระบาทโดดมณสถานที่สำนักวิปัสสนากรรมฐานน้ำบ่อสาวาณที่นี่ก็เรียนเชิญเนอะพี่น้องคณะสัตยาเนอะเรียนเชิญท่านใดมาแล้วก็ขึ้นมาที่วิหารพระเจ้าละแข่งใส่ขันแก้วตั้ง3ขันดอกน้ำตาลขันศีลขันน้ำตาลก็เรียนเชิญเนอะซองหรือว่าจะให้จะหอมอันใดก็ทำตั้งปีนานเนอะปีนานเนาะเจ้าพิธีกรรมปีนานย้อนปีนานโชคเป็นเจ้าพิธีกรรมวันนี้ก็สอบถามเนอะ
ตลอดจนถึงจะให้จะหอมอันยังก็ติดต่อได้ที่ปออาจารย์ก็ได้เนาะปออาจารย์ยังบานปอเกวัดเนี่ยตลอดจนถึงคณะกรรมการเนอะก็เรียนเชิญเนอะทางคณะสถาท่าตังแม่อายก็ดีพี่น้องบ้านหัวฝายมาหูเดินทางมาหรือยังเนาะพี่น้องหัวฝายพี่น้องเวียงหวายพี่น้องต้นพึ่งพี่น้องหนองพนังพี่น้องเปียงกอกมาหูเดินทางมากันหรือยังหรือพี่น้องตังบ้านลานหรือบ้านลานในก็เรียนเชิญเนอะขึ้นมาแล้วก็เอารถเอาลาจอดรถเครื่องเป็นไปได้ก็จอดเนาะจอดตั้งลายพุ่นก็ได้เนอะตั้งหน้าพุ่นนะหวนทางนั่นก็รบกวนว่าบ่ต้องจอดเนาะเพราะมันเป็นวันเวกันเดียวมันจะเกะกะเนาะก็ท่านใดที่ขึ้นมาแล้วก็เอาลงทานมาก็ติดต่อที่คณะกรรมการเนอะตุพิพัฒน์อยู่ตังใดตุพิพัฒน์ตุพิเทนเนอะครูบาอาจารย์สามเณรวัดพระบาทโดดมแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็นิมนต์เนอะนิมนต์มาที่สำนักวิปัสสนาเพื่อครูบาอาจารย์จะได้ใจสวยเนาะประเดี๋ยวนี้ก็ท่านพระครูสถาพรธรรมพิสิทธิ์เจ้าคณะตำบลโป่งน้ำฮอนก็ได้เดินทางมาแล้วท่านพระอาจารย์ใบดิกาสมจิตนักเตะดาวลุ่งเจ้าอาวาสวัดเสาหินหน่วยประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเวียงเขียดหนึ่งก็เดินทางมาเมตตามาเตรียมความพร้อมเตรียมสิ่งของต่างๆได้มาอำนวยความสะดวกเพื่อกับครูบาอาจารย์ก็เรียนเชิญเนอะพี่น้องคณะสัตยาญาติโยมที่ได้ขึ้นมาแล้วก็มาใส่ขันแก้วตั้ง3ก้อนเราก็ใส่ขันศีลแล้วก็ขันนำตาลใครจะให้จะหอมก็เรียนเชิญเนอะเรียนเชิญภาษาครับบัดเดี๋ยวนี้ก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระโคลืมชื่อยังก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อโคขันติสาราพิรักษ์เจ้าอาวาสวัดสารนิคมหนองตุ้มเจ้าคณะตำบลเขต1ได้เมตตาเดินทางมาละอันนี้เป็นเก้าเป็นประธานเนอะ เป็นเจ้าภาพกันเทศกันห้องขวัญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุธริพุนชัยวรมหาวิหารจะเป็นองค์ห้องขวัญแบบปฏิภาณโวหารร้านนาก็เรียนเชิญเนอะเรียนเชิญสักกรรมท่านทบันใบดิกาสมจิตได้ว่างเว้นจากงานเอกสารก็จะได้นิมนต์ตักตายกับพี่น้องคณะสัตยาบัดเดี๋ยวนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูอภิวัตรวัฒนวิกรมผอ.ขึ้นสีขาวได้เกาะสัญญาณไปตังดอยหล่อจอมตองฮอดนี่เนาะแล้วก็ตังขึ้น 104.5 ขึ้นวัดฝ่ายหินอันนี้ดังทั่วเจียงใหม่สันทรายหางดงสันกำแพงพดมาเพียงมังเป้าเพื่อนพี่น้องพดไปถึงเสมงก็จะได้ยินเสียงนะพี่น้องเนอะนักเตะดาวลุ่งของอำเภอฝางท่านพระอาจารย์ใบดิกาสมจิตก็จะได้นำเรียงเสียงธรรมหรือท่านใดที่เคยจำเสียงก็จะจำเสียงในช่วงของวันเสาร์ที่ตังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝาง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ได้เปิดที่ได้อัดเอาไว้ได้เปิดเสียง
ท่านอาจารย์พระบดิกาสมจิตได้มาแสดงธรรมเพื่อกับพี่น้องคณะศรัทธาได้ฟังผ่านขึ้น FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ขอกราบพระขอบพระคุณในเมตตาจิตท่านพระอาจารย์มหาชมชาติชตะปัญโยจากอุทยานธรรมสุนทรมุนีอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเมตตาได้มาช่วยการช่วยงานในนามตัวแทนของคณะครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาวได้มาช่วยการช่วยงานในวันนี้ขณะนี้ก็ท่านพระอาจารย์ลงไปตั้งลุ่มเนาะไปต้อนรับคณะศรัทธาที่ได้มาปฏิสัมพันธ์หรือว่าแฟนคลับนี่เนาะแค่แฟนคลับแล้วภาษาวัยรุ่นก็ FC นี่เนาะ FC ได้ตักตายบอกว่าบางคนก็ได้ยินเสียงไม่ได้หันหน้าท่านอาจารย์พระมหาสมชาติแล้วจะไปเมื่อยในพี่น้องคณะศรัทธาเนอะได้ยินเสียงแล้วมาปะตัวจริงๆวันนี้ปะตัวเป็นวันนี้ห้ามเมื่อยเนอะ ห้ามเมื่อยบางคนตะกอนนี่สมัยตะกอนนี่ได้ยินเสียงตุบิเลนนี่หรอเสียงมาหันตัวแต่พลิกไปเมื่อยได้เป็น7-8 วันตุบิเลนได้เป็นโตดเป็นตามาตั้งหันมากันเลยบอกให้จัดรายการเท่าใดเฮ้ย ศรัทธากว่าศรัทธาเมื่อยแล้วพี่น้องคณะศรัทธาเนาะท่านอาจารย์ใบเดกาก็ว่างยังครับอาจารย์ครับ ยังครับก็ท่านอาจารย์มามชาติครับ นิมนต์นะครับเนอะอันเดียวผมกว่าจะได้ไปแต่งเนี้ยแต่งตัวสักคำ แต่งองค์ทรงเครื่องวันนี้นี่ก็คณะศรัทธาก็ได้ทยอยขึ้นมาแล้วเนอะเอาพี่น้องมาละพี่น้องไม่สาวลังกาด มาละไม่สาวลังกาดเดินทางมาถึงแล้วเนอะตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่มาละแม่มาลายก็แม่มากี่คนบุกเดียวมั้งก็บุกเดียวอันนี้เพิ่นชอบบุกเดียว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 ใช้ประกันก็ไปคนเดียวนะบุกเดียวยอมรับน้ำใจคนกินคนตานคนบุญกุศลก็เบียนเชิญนะพี่น้องคณะศรัทธาญาติโยมญาติธรรมวันนี้ตังวัดพระบาทมีโรงทานเราก็จะมีโรงทานก๋วยเตี๋ยวเนอะพี่น้องเนอะก๋วยเตี๋ยวเกาะสุมาภัยเนอะอาจจะบ่าหูจักไผ่เสี่ยงเนาะส่วนมากก็จะคนเก่าจะบ่าพอจำชื่อสักเท่าใดก็ขอสุมาภัยเนอะแล้วก็แต่งตัวมาเรียบร้อยเนาะก็เลยจะเป็นได้ลบมุมตั้งหลังนี่รอท่านอาจารย์พระมหาชมชาติมาเปลี่ยนก่อน ก็เดี๋ยวจะได้ไปแต่งองค์ทรงเครื่องประเดี๋ยวนี้ก็ระบบก็เช็คเรียบร้อยละเสียงช่วงแรกๆก็เสียงซ่าเนาะเสียงมันซ่ามันบ่ได้ถ่ายทอดมาเมินละ2-3 ปีละแล้วก็เลยเคี่ยงบางอย่างเคี่ยงเสียงก็บ่ได้ใจมาเป็นปี2 ปีละ เคี่ยงเสียงตัวเก่าก็ได้เอามาต่อเอามาอย่างก็ต้องมาเซตระบบให้ใหม่ก็ได้ใช้เวลาสักหน่อยนึงประเดี๋ยวนี้ก็คาดว่าเครื่องเสียงนั้นมามีปัญหาเราก็ระบบการถ่ายทอดก็คงมามีปัญหาแล้วก็เสียงกระใสกิ้งละ ก็คงจะเป็นที่รำคาญของพี่น้องคณะศรัทธาที่กำลังให้เกียรติฟังอยู่ต่างบ้านพี่น้องอำเภอเมืองเชียงใหม่ฟังผ่านขึ้น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุวัดฝ่ายหินแล้วก็ฟังจากสถานีวิทยุวัดห้วยตองซักก็ดีหรือผ่านขึ้นวิทยุของขึ้นสีขาวโดยเป็นแม่ข่ายลักถ่ายทอดไปในเครือข่ายของวิทยุขึ้นสีขาวสถานีวิทยุ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุ
พระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝางเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในเครือข่ายของขึ้นสีขาว8ภาคเหนือตอนบนบึงตึงมดตึงมวลแล้วมีประมาณขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์พิสดารอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆตามสำนวนโวหารความรู้ความสามารถแต่ละตนแต่ละองค์ประเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์ของเฮานั้นก็มีหลายตนหลายองค์บอกว่าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าตลอดจะถึงหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเจ้ห่มใครจะบริจาคกับเบื้องก็นิมนต์ท่านอาจารย์นี่ป้นนานบริจาคกับเบื้องกะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอท่านอาจารย์เนาะตอนป้นนานเนาะป้นนะป้นนานอย่าลืมชื่อป้นนานพรหมมงคลชัยผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝางมัคคทายกวัดสันทรายคลองน้อยตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เฮานี่ท่านอาจารย์ครับนิมนต์เนอแล้วก็อนุโมทนากับแม่อุ้ยน้อยพ่ออุ้ยดีแม่อุ้ยน้อยพันธุพินบ้านต้นพึ่งหมู่5ตำบลโป่งน้ำฮ้อนร่วมทำบุญห้องขวัญพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระโคสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์ครูบายี่เกี้ยว100 บาทร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาโรงเรียนบ้านโป่งกลุ่มไหมก็บ้านโป่งก็บ้านโป่ง ฮะลำปางแฮม2 แผ่นอันนี้ก็ฝากทุกพี่เลนกระเดียก็จะได้นี่เนาะท่านอาจารย์ครับนิมนต์เนอะ ผมจะได้ไปอันแต่งองค์ทรงเครื่องสักกรรมอันนี้มนต์ท่านอาจารย์พระบริกาตักตายญาติโยมคณะสัทธาอันนี้เป็นนักเตะดาวลุ่งเนอะคิวบ่ว่างนะพี่น้องคณะสัทธาคิวบ่ว่างเนอะแต่ว่าอาจารย์เปิ้นขอตุ๊กปีเลนไว้อันจะไปเอาออกอัน YouTube เนอะหรอกถ้าออก YouTube นี่ประเดี๋ยวนี้ก็โทษพอกะกินกับภาคกลางเมื่อไรกะนิมนต์ข้าอาจารย์ครับเดี๋ยวไปกันได้มันไม่หายเลยเอาหน่อยกระเบื้องทดสอบสาธุท่านอาจารย์อันใดได้อันนี้กะได้ก่อนโอเคทดสอบ2 3 4จะต้องปืนป่ะ2 ปืนทางอาจารย์ทดสอบ2 3 4ตอนนี้ยังมาเริ่มพิธีการด้วยเนาะทดสอบ2 3 4เป็นแล้วอยู่ตั้งนอกบาหันนะกันวันนี้บาเอาเจ้าก็กระเบื้อง วันนี้เอากับหลวงพ่อก่อนก็เลยมีกับบริจาคกระเบื้องแล้วก็ของหลวงพ่อก็เดี๋ยวใส่พานเนาะของหลวงพ่อมีสถานที่
ท่านอาจารย์ไม้มันจะคอนไงของหลวงพ่อก็เดียวก็จะได้ใส่พานถวายเป็นชุดเลยเอาไม้ร้อยบอกผมกับไม้ร้อยดีกว่าสะดวกกว่า2 3 4ได้จ้ะได้ละเนอะตอนนี้ศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์เนาะกับศรัทธาญาติโยมก็ได้ทยอยเดินทางมาเรื่อยๆแล้วอีปล่อยอีแม่ตั้งหลายพี่น้องตังเชียงใหม่ก็เดินทางมาถึงฝ่ายลูกเชียงใหม่มาตะกี้ที่มาถึงชัยประการตะกี้นะเนาะพี่น้องบ้านห้วยงูในวันนี้เปิ่นเอาข้าวพัดมีมาเนี่ยบ่ได้จิ้มกันเตี่ย ต้องจะจิ้มของเพื่อนตะวามาละเนาะวันนี้มาถึงแล้วตะกี้แม่เป็นหอมบุญมาเนอะอันนี้เป็นถวายเป็นการลดสาธุอีแม่ถวายเป็นการลดมาแม่จันทร์ศรีสุขาแม่จันทร์ศรีโอ้ท่านอาจารย์ป้นานพรหมพิริยะแม่สุรดารัตนมงคลชัยสันชายคลองน้อยกระเบื้อง200สันชายคลองน้อยนี่น้ำสกุลหน้าใหญ่อยู่ฮะเนี่ยปักไอ้แก้วเขาปอบบุญปันใกล้เป็นญาติกันนะญาติเป็นครอบครัวเดียวกันปอบบุญปันหน้าใหญ่สันชายคลองน้อยร่วมบุญกระเบื้องมาแล้วก็แม่จันทร์ศรีสุขาเนาะร่วมบุญกระเบื้องแม่จันทร์สมมณีจักร่วมบุญซื้อกระเบื้องแหม2 แผ่น200 บาทโอ้อีแม่กินแล้วรับก็อ้วน มาได้เดินนะแม่จันทร์ศรีสุขาถวายการถมาแหมโอ้ไผ่แหมคนตะกี้ครบแล้วยังประกาศครบละอีแม่มานักได้ว่าฮะ บ่มีบ่ให้เก็บแล้วนะกระเบื้องนี่นะบ่ได้อู้อย่างอื่นนะแม่รัตดาอินตะนะก็ร่วมกระเบื้องแหม100 บาทแม่บัวจันทร์นิยมยิ่งเนาะร่วมบุญกระเบื้องแหม150แม่สุขตาวงบ้านแม่คะร่วมบุญกระเบื้องแหม200ศรัทธาญาติโยมอีปล่อยอีแม่ทั้งหลายเนาะบุญที่ตุทำในครั้งนี้มาซ่อมแซมอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งก็ขอให้เป็นบุญของอีปล่อยอีแม่ที่จะได้ด้วยกันเนาะอาคารอเนกประสงค์หลังคามันหัวแล้วก็ละออนก็กินเข้าหั่นตึงวันนี่นะอินดูเขาเนาะก็เลยได้แปลงหลังคาให้เปิ้นจะได้อยู่ดีมีสุขกันนะศรัทธาญาติโยมก็เดี๋ยวจะขอดูรายการตั้งลุ่มพุ่นกับเจริญปอนไผ่ตั้งใดมาตอนนี้เป็นออกอากาศไปตั้งคลื่นสีข่าวตัวเนอะศรัทธาอีป่อยอีแบดตั้งหลายจะถวายความเคารพหลวงพ่อมณิษฐาวโรจะหาขึ้นแบบป้าอาจารย์ป้าแล้วยังป้าแล้วเนาะขึ้นหายากกันตั้งพุ่นบนถ้ามันจังบบเปาะครับเรียบร้อยแล้วเนาะถวายความเคารพหลวงพ่อมณิษฐาวโรร่วมบุญกระเบื้องแหม1,000 บาทเนาะวันนี้ศรัทธาญาติโยมเปิ่นมากันนี่หลายหลวงพ่อเปิ่นมาที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวานี่นะจ่ายวันนี้จะเปิ่นสู่ขวัญให้หลวงพ่อครูบาอาจารย์ก็ทยอยมาศรัทธาญาติโยมก็มากันหลายแล้วป่ะก็ขอให้หลวงพ่อปันหอมปันหายเนอะนักกะเฮือปันหอมปันหายอาพาธเร็วๆสาธุป่ะเป็นที่เคารพนับถือตึงดูเจ้าตัวนายตึงพระสงฆ์องค์เจ้าได้ศรัทธาทั่วไปเนาะสาธุขอบคุณแทนหลวงพ่อเนอะท่านอาจารย์มณิษฐาวโรสาธุครับป่ะครับผมศรัทธาญาติโยมอันนี้เรื่องราวของกระเบื้องนี้มาปลอมหลวงพ่อนี่นะ
อาตมาอยากจะประกาศประชาสัมพันธ์เรื่องเล่าของหลวงพ่ออย่างเดียวก็ศรัทธาญาติโยมเปิ่นก็หอมเรื่องกระเบื้องมาติ๊กอันนี้ปุญญาบารมีของหลวงพ่อเนอะศรัทธาญาติโยมหลวงพ่อเป็นตนเมตตาและศรัทธาญาติโยมตั้งเมืองฝางกับอาตมานี้เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวเดียวกันมีคนถามอาตมาว่าบักกึดยากก็ไปเมืองฝางนี่นะอาตมาก็เลยบอกเพิ่นว่าบักกึดยากนะเขาว่าบักไก่กะเขาว่าบักไก่เพราะว่าจะได้พี่น้องต่างเมืองฝางเนี่ยเวลาเปิ่นไปหาเฮาก็ลำบากเหมือนกันเดินทางไปไกลเนาะวันก่อนนั้นโยมปีกนกพิษชัยนาเจ้าของร้านนานาพันธุ์เนี่ยโอ้เปิ่นไปทำบุญวันเกิดดูเอารถตู้ไปหาแถวปุ้นนะสาธุอีปอศรัทธาป่อน้อยบุญปั่นมโนครแม่สายลุงพิคุณในบ้านเลขที่168บ้านเสาหินหมู่ที่4ตำบลเวียงฝางเชียงใหม่ร่วมบุญซื้อกระเบื้อง2แผ่น100 บาทอนุโมทนาบุญให้อีปอเนออยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ในห่มในเงาตลอดเนาะมีสวรรค์วิมานอยู่บนสวรรค์รอกอยรอท่าอีปออีแม่อยู่ตังปุ้นเนอะศรัทธาญาติโยมไผ่บ่ได้ใส่ขันดอกกำเตื้อก็ใส่ขันดอกกันเฮียก่อนอาตมาภาพขออนุญาตอยู่ตังนอกให้กรรมเพราะว่ามีศรัทธาญาติโยมเนาะเปิ้นก็ทยอยมาเนอะขอดูแลอำนวยการอยู่ตังเพอยู่ตังนอกเพก็เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วศรัทธาตอนนี้ท่านครูบาอาจารย์ที่จะทำหน้าที่เป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตนเมตตาประกอบพิธีทางศาสนาเจริญพระพุทธมนต์ตัวแล้วก็สู่ขวัญฮือกับหลวงพ่อตัวนั้นที่กราบนิมนต์ไว้ก็ได้เดินทางมาแล้วเนาะต้องขอบคุณกับท่านพระครูขันติสราภิรักษ์ครูบาอาจารย์ตนเมตตาอีกรูปหนึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เป็นเจ้าอาวาสอยู่บ้านวัดสระนิคมหนองตุ้มเจ้าคณะตำบลเวียงเขต1เป็นผู้ที่รวบรวมลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์มานิมนต์ครูบาอาจารย์มาประกอบพิธีในครั้งนี้เป็นผู้ที่นำศรัทธาญาติโยมมามุทิตาเยี่ยมอาพาธกับหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เนาะถ้าท่านอาจารย์ท่านพระครูขันติสราภิรักษ์บ่เป็นผู้ดำเนินการบ่เป็นผู้ที่จัดการในครั้งนี้หลวงพ่อเองนั้นเปิ้นก็บ่อยากจะรบกวนศรัทธาญาติโยมเปิ้นก็อยากจะฮื้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบ่ต้องมาเดือดร้อนอะไรอย่างกับหลวงพ่อในครั้งนี้เพราะหลวงพ่อเปิ้นเป็นตนเมตตาศรัทธาแม้กระทั่งตอนเจ็บเป็นเย็นอุ่นได้ประสบอุบัติเหตุนั้นหลวงพ่อก็บ่ได้บอกให้ไผนะมีแต่โยมติดใกล้ชิดกับหลวงพ่อติดปาไปโรงพยาบาลเต้าอันเนาะหลวงพ่อก็บอกว่าบ่ต้องบอกไผเนอะเป็นการจะรบกวนเขาถ้าเขาหู้แล้วเขาจะมาเยี่ยมมาเยือนจะลำบากกับศรัทธาเขาทั้งหลายแม้กระทั่งตั้งเครือข่ายคลื่นสีขาวครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมทีแรกก็บอกหู้ข่าวเลยว่าหลวงพ่อเป็นอะไรอย่างอาตมาภาพก็คิดว่าเปิ้นหู้เนาะเปิ้นถามพอดีอาตมาไปที่วัดเหล่ามนทาเปิ้นถามว่าท่านมหาจะไปไหนจะไปเมืองฝางโอ้ไปอย่างฝางอีเนาะก็บอกว่าไปหาหลวงปู่ไปดูเปิ้นนั้นประสบอุบัติเหตุครับอาจารย์เปิ้นลื่นล้มได้รับบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดว่าอยากจะไปดูว่าเปิ้นเป็นอะไรอย่างนักก็จะบักกล้าโทรไปหาเปิ้นอยากจะไปพอด้วยตัวเองท่านอาจารย์ก็โหผมยังบ่ฮู้อีเนาะอันนี้ก็แสดงว่าท่านหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์นั้นเป็นบายากฮื้อลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ในเครือข่ายได้เป็นห่วงเป็นใยแต่สุดท้ายเนาะพอหู้ข่าวกับป้ากันมาเหมือนกันศรัทธาญาติโยมท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมและเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาครูบาอาจารย์ที่จัดรายการด้วยกันเปิ้นกับป้ากันมาในวันที่23มาสวดพระคาถาโพชฌงค์ปริตเมื่อวันที่3ที่ผ่านมา23ที่ผ่านมาแต่ว่าวันก่อนนี้ท่านพระครูอภิวัตรก็เดินทางมาแห่มศรัทธาเป็นห่วงอยากจะมาดูอาการหลวงพ่อมาดูการเตรียมงานแบบเปิ่นเนี่ยกันจะใด
ก็มาเป็นกำลังใจให้กันเนี่ยศรัทธาญาติโยมในเครือข่ายคลื่นสีขาวเขาเคารพนับถือดูแลกันดูแลซึ่งกันและกันยามเจ็บเป็นเย็นอุ่นก็มาพอมากอยเนาะยามอยู่ดีสบายมีอย่างก็ช่วยการช่วยงานกันตลอดมาในเครือข่ายคลื่นสีขาวเขาถือว่าเป็นครอบครัวบัจใจแค่ว่าทำงานร่วมกันอาตมาเองก็เช่นเดียวกันได้อูกับอีปออีแม่ตลอดเวลาว่าอาตมานี่เป็นคนของส่วนกลางเนอะเป็นคนของครูบาอาจารย์เป็นคนของคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องลำปางก็ดีพี่น้องตังเชียงใหม่เชียงไฮ้พี่น้องตังเมืองฝางนี่อาตมาถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ตาหน้าลุงเปิดมีงานอย่างตังเพก็พยายามจะมาทุกงานที่ได้หู้ข่าวได้ทราบข่าวอันใดที่เป็นบอกถ้าเป็นงานไปในเขาก็บ่ได้มาแต่ว่าถ้าเป็นงานที่ครูบาอาจารย์เป็นงานของส่วนรวมที่เขาจะร่วมโดยช่วยกันได้นั้นอาตมาจะต้องมาทุกงานบัดถือว่ามันจะไกลจะใกล้จะใดจิตใจมันถึงกันศรัทธาจิตใจมันอยู่เฟ้แล้วเนาะพี่น้องศรัทธาญาติโยมต่างเมืองฝางนี้อาตมาถือว่าเป็นเมืองบุญเป็นเมืองคนใจดีทั้งหลายมาทุกครั้งทุกคราวก็ได้รับการต้อนรับขับสู่ดูแลตลอดโดยเฉพาะตัวของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ท่านมาหาไปนอนห้องรับรองพุ่นคือเขาจัดไว้แล้วก็บอกว่าบัดต้องเนอะหลวงพ่อเนอะผมขอนอนใต้อาคารเนี้ยมันสะดวกดีจัดรายการยังก็สะดวกน้ำไฟก็เข้าท่าดีผมอยู่ง่ายๆสบายหลวงพ่อเพิ่นก็คือพระภิกษุส่งองค์เนนมาดูแลปฏิสันถานต้อนรับขับสู่ดูแลตลอดอันนี้น้ำจิตน้ำใจของครูบาอาจารย์พระเถระผู้ใหญ่ศรัทธาและที่สำคัญก็คืออีพ่ออีแม่ทั้งหลายนั่นละเวลาอาตมาจัดรายการอยู่ลำปางก็โทรไปหากันเนาะแม่จันศรีสุขานี่แม่บัวพัดกุหลานนี่โยมแม่ลำจวนนี่พี่น้องหมู่เฮาหลายท่านเลยกันนะที่โทรไปหาเป็นประจำนี่ก่อนจนพอจำได้ละพอโทรไปได้ยินเสียงแหบอย่างสิริพรก็แม่จันศรีสุขาเนาะนี่โทรไปหาประจำเลยก็ต้องขอบคุณสาธุอีพี่อีแม่โอ้กระเบื้องแหมแล้วเนาะแม่ประพันธ์สมมั่งวันนั้นก็หอมมาจริงอ่ะโอ้สาธุอีน้องมาก่อไปโรงเรียนโอ้ไปโรงเรียนโยมแม่ประพันธ์สมมั่งโอ้น้ำอัญชันสาธุบุญรักษาเนื้อแม่เนื้อร่วมทำบุญกระเบื้อง2 แผ่นแม่ประพันธ์เอาพระปิดพระสงฆ์องค์เนนเนอะวัดโรงเรียนวัดพระบาทอุดมออกมาแล้วศรัทธาญาติโยมลูกเนนเนาะพระสงฆ์องค์เนนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอันนี้ก็เป็นเนื้อนาบุญเนอะศรัทธาลูกเนนทั้งหลายนี้จะเป็นนอนเนื้อของพระพุทธศาสนาต่อไปจะเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าต่อไปเปิ่นได้มาห้ำมาเฮียนที่วัดพระบาทอุดมของเฮาวันนี้มาร่วมมุทิตาอาพาธเนาะฟ้องว่าแสดงความยินดีกับหลวงพ่อที่เจ็บกับหัวใจแสดงความยินดีเพื่อนกำลังจะหายนี่เพื่อนว่ามุทิตาเหมือนกันมุทิตาในเป็นการให้กำลังใจกับหลวงพ่อศรัทธาหลวงพ่ออาการดีขึ้นแล้วบาเดียวนี้ถ้าอูถึงว่าถ้าบ่มีเฟือกเกิกหั่นกับลูกจะเดินคนเดียวได้แล้วเนาะแม่บัวพัดกุหลานบอกว่าเดี๋ยวให้หลวงพ่อเปิ่นขึ้นรีบมาเนอะอีวะหลวงพ่อจะขึ้นรีบทางใดบอกหู้เนอะแม่ยายเนาะก็ต้องเตียวขึ้นมาแล้ววันนี้นะลิฟต์ที่อีปออีแม่แปลงหื้อวันหน้าบัดแน่นะอาคารหลังนี้อาจจะมีลิฟต์ขึ้นมาก็ได้เพราะศรัทธาบัดเดี๋ยวนี้บ่ยากเนอะแปลงลิฟต์นะลิฟต์แบบก่อสร้างก็ได้นะศรัทธาลิฟต์แบบก่อสร้างที่เป็นโก๊ดเราขึ้นมาเนี่ยเวลาคนเฒ่าคนแก่คนพิการกล้าเปิ่นขึ้นมาบ่ได้เนี่ยขึ้นลิฟต์มาก็ได้เนาะวันหน้าก่อยขึ้นก่อยแปลงกันมันเป็นไปได้หมดนะหลายที่หลายแห่งอาตมาหารเปลี่ยนแปลงบางครั้งกุฏิของพระเถระผู้ใหญ่บ่ได้เปิ่นก็แปลงกันเนอะโอ้สาธุพระภิกษุสงฆ์องค์เนนปีเนนลูกเนนเดินทางมาถึงแล้วกราบนิมนต์นั่งตามที่ได้จัดไว้เนอะถวายความเคารพหลวงพ่อครับภิกษุสงฆ์องค์เนนครูบาอาจารย์เจ้าก็ทยอยกันมาเรื่อยๆศรัทธากระเดียวจะเข้าสู่พิธีปน้อยปนานป้ออาจารย์โคศกเปิ่นอยู่ที่ไหนเนอะครูบาอาจารย์ในพื้นที่ของเฮาตัวเนาะ
กระผมมาขั้นได้การฮื้อบ่ได้นะบ่ได้มาลู่ไม่นะ ถ้าครูบาอาจารย์พร้อมแล้วกระผมนั้นมาจากต่างที่ต่างถิ่นวังเตื้อบางทีตักไผ่กับวัตถุครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มาล้วนเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่และผมบอกหูจักเปิ้นกับตักบัตถุถ้าครูบาอาจารย์ในพื้นที่พื้นถิ่นติกเป็นโฆษกพิธีกรของคณะสงฆ์ก็กราบนิมนต์นะครับเนอะถ้ามาแล้วก็จะถวายเวรประเคนไม้ให้ท่านได้ดำเนินการกระผมนี้ก็จะได้ช่วยเตรียมเติมไปถ้าอย่างที่จะช่วยกันได้ก็จะช่วยกันเนาะก็นิมนต์เนอะครับเนอะครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าพิธีเนาะอีแม่ว่าได้เชิญเข้าไปได้เลยแม่ครูบาอาจารย์ก็ทยอยกันมาเนาะว่ายังได้ประกาศอย่างบอกเนอะเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์ ก็เข้ามาเรื่อยๆและพระภิกษุสงฆ์องค์เนนหลวงพ่อกำลังมาเนอะกราบนิมนต์หลวงพ่อเจ้าท่านพระครูได้มาแล้วเนอะพระครูบาอาจารย์พระเถระมหาเถระที่เกิดช่วยการช่วยงานเป็นโฆษกเป็นพิธีกรที่หูจักครูบาอาจารย์ในพื้นที่พื้นถิ่นเนอะได้มาช่วยกันจิ้มตัวเกล้ากับผมนั้นได้มาจากต่างที่ต่างถิ่นบางครั้งบางทีก็บ่ได้หู้จักละเอียดว่ารูปนั้นรูปนี้เปิ่นอยู่วัดใดเปิ่นเป็นจันยศอย่างท่านพระครูอย่างอีกก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ที่อยู่ในพื้นที่พื้นถิ่นช่วยกันกันจาเนาะตอนนี้ช่วงที่รอพิธีก็อย่างไปต้องขอบคุณครับอีป่อยอีแม่ตั้งหลายพี่น้องเมืองฝั่งเนาะได้ทราบข่าวติดตุจัดได้การไปอาภาพจัดได้การไปเรื่องของการบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเป็นโรงเรียนที่อาตมาได้อุปถัมภ์ค้ำจูดูแลอยู่ที่อีป่อยอีแม่ตั้งหลายเคยได้ไปร่วมบุญถวายปัจจัยสมทบในการจ้างครูมาสอน 2-3 ปีผ่านมานี่นะถ้าบ่มีพี่น้องเมืองฝั่งกึดบ่ลุกเนอะปีที่แล้วก็ได้ปัจจัยไปมอบเพื่อกับโรงเรียนจนเปิ้นสามารถจ้างครูได้ก็ได้จากปัจจัยอีป่อยอีแม่นี่แหละที่ห้อมบุญตอนที่เฮาเดินธรรมยตราเพื่อการศึกษาผ่านมาที่เมืองฝางไปนอนที่ป่าช้าบ้านเสาหินของน้อยบุญปั่นมโนครวันนี้อีแม่มาก็ปน้อยอีแม่มากับหมาวันนี้อีแม่มากับหมาอยู่ไหนนะบ่หันบ่จำบ่ได้นะสาธุอีแม่มากนะอ้วนกับอีแม่น้ำหนักขึ้นเป็น5 กิโลป่ะนะตอนเดินครับตอนนี้ประเดี๋ยวนี้ปีหน้าจะเดิน4 เดือนป่ะนะเวลาเดินเวลาย่างแล้วมันกินนะมันก็อ้วนเห็นไหมนะอีแม่เนาะมันเป็นเรื่องการนักตู้เจ้าจังจะไม่ไปกำไม้อย่างเดียวครูบาอาจารย์มาเนี่ยท่านอาจารย์จำเริญจะเปลี่ยนเบรกพ่องก็ได้นะท่านอาจารย์หู้จักรูปนั้นรูปนี้อาจารย์จะได้จากกับศรัทธาญาติโยมพิธีการขั้นตอนพิธีการมีอย่างพ่องแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมเวลาต่อใดเนาะพิธีการจะใดนี่เดี๋ยวอาจารย์จำเริญจะได้แจ้งให้ทราบนะศรัทธาญาติโยมนะขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์โดยเฉพาะที่เป็นเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธาลักษ์ที่นำทำให้เกิดการทำบุญในวันนี้นะก็คือท่านอาจารย์พระครูขันติสราภิรักษ์เจ้าอาวาสวัดสระนิคมหนองตุ้มเจ้าคณะตำบลเวียงเขต1เนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่นำคณะศรัทธาญาติโยมและครูบาอาจารย์พระสงฆ์พระสังฆาธิการในอำเภอฝั่งของเฮาจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นอายุวัฒนะมงคลความอยู่ดีสบายให้กับหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เป็นมุทิตาเยี่ยมอาพาธศรัทธาหลวงพ่อจะดีขึ้นก็ย้อนกำลังใจจากศรัทธาญาติโยมนั่นแหละที่จะมาช่วยร่วมโดยช่วยกันมาพอกอยมาช่วยให้หลวงพ่อเปิ้นหายเป็นกำลังใจให้เปิ้นวันก่อนโยมแม่บัวพัดมาจุไข่หัวหลวงพ่อก็ยิ้มไข่หัวเนาะทำให้เปิ้นมีอารมณ์ที่ดีขึ้นอาพาธมันก็จะหายเร็วขึ้นศรัทธากำลังคิดกำลังใจเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกำลังกายใจการงานกำลังใจเป็นสิ่งที่จะปลอบประโลมให้คนทั้งหลายนั้นมีความสุขมีความเจริญ
เป็นพยาธิอาพาธก็จะได้หอมได้หาอันนี้คือส่วนของกำลังใจเนอะวันนี้เราได้มาฮื้อกำลังใจกับครูบาอาจารย์ที่ผ่านมาครูบาอาจารย์เปิ่นฮื้อกำลังใจกับเราจัดรายการวิทยุหาเวลามาจัดรายการวิทยุฮื้อกำลังใจกับศรัทธาญาติโยมโทรมาปรึกษาปัญหาเรื่องโน้นเรื่องนี้หลวงพ่อเปิ่นก็แก้ไขบางคนมีปัญหานักหนามาหาเปิ่นติวัดติวาปะพรมน้ำมนต์ฮือลูกฮือหลานฮือศรัทธาญาติโยมได้มีความสุขนั่นคือปารมีธรรมของหลวงพ่อครั้งคราวที่หลวงพ่อบ่สบายมีอาพาธเกิดขึ้นในคาดขันของเปิ่นอย่างอี้เขาก็มาช่วยกันแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาเวยาวัจจะไมขวัญขวายในกิจการงานของครูบาอาจารย์อันนี้คือสิ่งที่สำคัญชะทาเชษฐาปัจจยนธรรมเนาะเชษฐาปัจจยนะไมอันนี้ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งการขวัญขวายช่วยการช่วยงานของครูบาอาจารย์ติเปิ่นอาพาธเจ็บป่วยม่วยไข้มาฮื้อกำลังใจกับเปิ่นอย่างอีเฮาก็ได้บุญนะได้บุญอย่างได้บุญคือความสุขใจเพราะครูบาอาจารย์เป็นที่จังติเปิ่นเฮามีปัญหาอย่างมาหาเปิ่นเวลาเปิ่นมีปัญหาบัดสบายธาตุขันธ์บัดปกติเฮาก็มาดูแลพอกอยฮื้อกำลังใจเปิ่นเนาะอาตมาภาพในนามของลูกศิษย์ลูกหาเนอะก็ต้องขอขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วมโดยช่วยกันมาให้มาหอมบางพ่องก็เอาโรงตาลมาเนาะเอาโรงตาลมาพี่น้องตั้งเชียงใหม่ก็มานะศรัทธาญาติโยมโยมแม่ปราณีปัญโยเนาะโยมแม่ปราณีปัญโยทีมเชียงใหม่ตะกี้ถึงปางมะขามป้อมสักชั่วโมงแล้วนะถึงปางมะขามป้อมใช้ประการแล้วอีวะตอนนี้ถ้าจะมาถึงแล้วโยมแม่ปราณีนี่นะโยมแม่ปราณีปัญโยมาถึงแล้วเนาะมาถึงแล้วก็สวัสดีภาพปลอดภัยโยมแม่ปราณีพร้อมคณะของเปิ้นเนาะมาจากตังเจียงใหม่เนาะวันนี้มีโฮงตาลหลายคณะด้วยกันแต่ว่าเปิ้นบ่ได้ส่งชื่อมาอาตมาเลยบ่ได้ประกาศให้ทราบนะตะกี้นี้ก็เป็นครอบครัวพี่น้องบ้านห้วยงูในเนาะคณะศรัทธาวัดห้วยงูในโยมคุณโยมกนกพิษชัยนาพร้อมกับญาติธรรมครอบครัวพี่น้องของเปิ้นศรัทธาวัดห้วยงูในเปิ้นได้ปากันมาแล้วเนาะเอาโฮงตาลพัดมีเข้าพัดมีมาร่วมในวันนี้โดยก็ต้องขอบคุณเนอะแต่หลวงพ่อหลวงพ่อก็ได้ทราบแล้วว่าศรัทธาญาติโยมได้ปากันเนาะเอาโรงตาลมาหลายกลุ่มหลายคณะด้วยกันต้องขอขอบคุณตั้งหลายเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูงเนอะลูกศิษย์ลูกหาตอนนี้ก็จะปาหลวงพ่อขึ้นมาเนอะหลวงพ่อขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์มาเนอะ ลิฟต์ยังบัดตันแปลงกับเพื่อจะให้หลวงพ่อขึ้นลิฟต์ดังใดแม่บัวพัดบอกว่าให้หลวงพ่อขึ้นลิฟต์มาอีนะเพราะฉะนั้นแม่บัวพัดต้องรับผิดชอบแปลงลิฟต์ฮือเหียเนอะจัดการเลยรวบรวมกันแปลงลิฟต์ขึ้นมาตังบนให้จิมเพื่อวันหน้าเป็นไปได้นะศรัทธาที่เขาจะต้องแปลงนี่นะเนื่องจากว่าบางคนเป็นคนพิการอยากจะมาปฏิบัติธรรมตัวเองถ้าเขาแปลงลิฟต์ขึ้นมาตังบนเป็นก็สะดวกน้อยมาถึงก็ขึ้นลิฟต์มาเลยอีเนี่ยเนาะครูบาอาจารย์เจ้าเนอะพระเสรสังฆาธิการตั้งหลายที่เคยทำหน้าที่เนาะเป็นโฆษกเป็นประชาสัมพันธ์ในงานของคณะสงฆ์อำเภอฝางของเฮาถ้าท่านเจ้าเดินทางมาถึงแล้วเก้ากับผมกลับเนอะกลับนิมนต์ให้ทำหน้าที่ตรงนี้ท่านอาจารย์จำเริญคณะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงก็เรียนเจนเนอะบัดนี้ก็ครูบาอาจารย์มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระโควิจิตรธรรมโกศลรองเจ้าคณะอำเภอฝางเจ้าอาวาสวัดหนองยาวก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อพระโคเจ้าคณะตำบลแม่คาก็ได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอันเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ได้เดินทางมาก็นิมนต์นะครับ นิมนต์ขึ้นมาตั้งบนตีวิหารพระเจ้าละแข่งเรียนเชิญเนอร์คณะสัตยาญาติโยมท่านพระอาจารย์ใบเดกาสมจิตท่านอาจารย์อยู่ตั้งใดหา ผมนี่มัน สำรองหรอ มวยแตนเนอะโคศกประจำวัดพระบาทอุดมประจำคณะสงฆ์อำเภอฝางท่านอาจารย์ครับนิมนต์นะครับ ท่านอาจารย์พระบดิกาสมจิตท่านอาจารย์พระสมุท่านผอ อยู่ตั้งใดฮะนี่โคศกประจำทีมงานของคณะสงฆ์อำเภอฝางได้เดินทางมาแล้วก็ขอกราบมาราธนานิมนต์นะครับบัดเดี๋ยวนี้ก็ครูบาอาจารย์พระมหาเถระก็ได้เดินทางมาถึงแล้วบัดเดี๋ยวนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุนริคุณชัยก็ได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วตลอดจนถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติอำเภอฝางก็ได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วก็ยังมีครูบาอาจารย์พระมหาเถระแห่มตะเห็นลายลนตนลายองค์บัดนี้หลวงพ่อพระครูขันติสราภิลักษ์ได้เป็นเจ้าภาพกันห้องขวัญเนาะแล้วก็ตั้งครูบาอาจารย์ก็เรียนเชิญเนี่ยคณะสัตยาญาติโยมเรียนเชิญเนี่ยพี่น้องคณะสัตยาญาติโยมตีได้เดินทางพี่น้องหัวฝายพี่น้องเวียงหวายพี่น้องต้นพึ่งแล้วก็พี่น้องในหัวในเวียงพี่น้องคณะสัตยาวัดพระบาทอุดมพี่น้องตังไม่อายก็เรียนเชิญเนอะบัดนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระโควิธานธรรมโสพลหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอไม่อายเจ้าอาวาสวัดไม่อายหลวงก็ได้เมตตาเดินทางมายังที่ขวงแก้วอารามของวัดพระบาทอุดมเรียบร้อยแล้วครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระโควิสุทธิหลวงพ่อพระโควิสุทธิธรรมรักษ์หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพัฒนามต้นนนเจ้าคณะตำบลเขต2ก็ได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วตลอดจนถึงท่านพระโคศิรสัมปันเจ้าอาวาสวัดคูหาวาลีเกษมสันปัญญางประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเขตเวียงเขต3ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วก็เดี๋ยวจะได้โอกาสยื่นไม้ถวายให้ท่านอาจารย์พระโคเกษม ก็ประเดี๋ยวนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางท่านผอ.ขึ้นเสียขาวประเด็นถ่ายทอดเนอะถ่ายทอดไป8ภาคเหนือ8ภาคเหนือตอนบนเนอะ8จังหวัดภาคตอนบนได้เป็นตั้งสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เป็นต้นเสียงถ่ายทอดไปที่แม่คายที่วัดปากทางเจริญขึ้นเสียขาวไปที่วัดฝ่ายหินห้วยตองซักเวียงป่าเป้าก็กระจายกันไปที่พะเยาน่านแล้วก็ที่แม่ฮ่องสอนบางส่วน
ตั้งใจฟังเอากรรมในเรื่องของการฮ้องขวัญเรียกขวัญจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริพูนชัยวรมหาวิหารที่เป็นแบบเบ้าโบราณล้านนาสืบต่อไปในโอกาสตอนนี้นะครับไม่ฮิตอันใดหลวงพ่ออันใดทดสอบส่งทดสอบส่งสั่งบัดนี้ถึงเวลาต่อมอบประกวนที่จะได้เริ่มประกอบพิธีปัดเคราะห์เรียกขวัญและถวายการมัดมือหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางแต่ซึ่งได้เกิดอุบัติเหตุทำให้กระดูกแข็งได้รับภัยพิบัติหลวงพ่อคือแตกไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมาแล้ววันนี้หมอนัดไปตรวจดูแทนกันถ้าหายดีก็จะถอดเฟือกถ้ายังไม่ดีตัวก็ต้องปิกมาแหมกันหนึ่งฉะนั้นก็ขอแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังต่อไปนี้อาตมาจะได้ประกอบพิธีปัดเคราะห์เรียกขวัญมัดมือตามแบบบ้านล้านนาเฮาต่อไปสัพพะเคราะห์ตั้งหลายคราเดียวกายใน12 ราศีครอบมาราวีมวลมาขอติงอนให้หากมีลายครามเมื่อคืนที่ไม้บ่หันขอเมื่อวันที่ไม้บ่หูขอเมื่อยามฟูปากจาคราที่มาจากที่สัตตัง8 ครานี้หรือขวาดเนกขอจังไรเดิมมาเก่าก่อนขอเอาร้อนไม่ในอกสวงขอตั้งปวงอันมีเยื่องอะไรขอฝูงนี้เล็กไปปานขอตั้งวันโตอย่าได้มาป้อขอตั้งวันออกอย่าได้มาไกลขอตั้งไตอย่าได้มาจดจื้อขอตั้งนาอย่าได้มาทิมถูกคราวันนี้วันผูกตกไปด้วยกันปันไปอยู่ขอบฟ้าจักรวาลตัวดาวอังคารไปอยู่ที่แผ่นดินสูงด้วยดาวพุทธไปอยู่ดงสังอาดขอตัวดาวพัดไปอยู่ที่ตุกตัวดาวสูงไปอยู่ที่สาวตัวดาวราหูไปโยนกลาไปอยู่
ระกุรุเขตไอส่วนสัพพะขอตังมวลนันอุบาทสัพพะขอพญาตโอนตรายสัพพะขอปาวายมือขายสัพพะเคราะห์ขี้ร้ายแรงบ่มีสัพพะเคราะห์หัวปียมาตังสัพพะเคราะห์ปีน้องที่มาตั้งสัพพะเคราะห์ดาวเดือนต้องพายสัพพะเคราะห์ยามย้ายมาเดินต่างสัพพะเคราะห์จังวางอย่ามาทิมสัพพะเคราะห์หลังริมไหลมาสัพพะเคราะห์ไรนาและไรข้าวตั้งสัพพะเคราะห์ผู้เฒ่าวายครัวสัพพะเคราะห์ควายงัวตัวกราสัพพะเคราะห์จางมาอย่ามาจนสัพพะเคราะห์ลมบนอย่ามาทาสัพพะเคราะห์หลังนาอย่ามาสวัสดข้าจะกวาดเคราะห์อุบาทสูญไหลหลังทางย้อยไปตามหอยตินบาทกากาดไปตามมอดีลีข้าจับนาครานี้ข้าจับตีคราเล่นด้วยติปมนแก้วแก่นนาคมมันสะเลกอดมตนวิเศษทะเลเตดละลัดเตดไว้เป็นกาถาวาอิอานังอะระหังกุศลธัมมาสัมพุทโธตุสนาโสนะโมพุทธายะดังนี้ขออาราธนาหลวงพ่อท่านบครูสุจิตตานุรักษ์ท่านเจ้าจุมได้สถิตเสถียรตั้งมันอยู่ในวรพุทธศาสนาอยู่เป็นร่มโพสรายใบนาเป็นเก้ามูลสัตตาน้ำกินน้ำตาลไปใจตลอดต่อเต้ายาวจีวังนั้นจุงจักเมเตียงแต่เดลีเดเตสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโรกาวินัสสันตุอาเสสะโตอาจาจายโสอาจาจายโยอาจในวันนี้ก็อาจเป็นวันดีเป็นวันสีและวันสายเป็นวันเปิกเศษกาบกายจื่นเจียงคานวันนี้วันแมงก็หมดใส่วันตายก็หมดปลอดวันนี้เป็นวันแก้วยอดปัญญาวันบาทนี้คณะสงฆ์คณะสัตตาศิษญานุศิษตังหลายประกันตกแต่งแปลงขันบายสีผัดดาด้วยบุพามาลา
มรถยิ่งละเมาวอนปักแซมซ้อนลายจัดปักซ้อนกาบบายสีมีตังดอกจุมปีและกาแกดสาวรสเสตอมกายมีตั้งเกียงพาใหญ่และพามานมาหอมรสสวนสุราปูนมีตั้งดอกหอมนูนและกุหลาบมางามสะอาดปอดตามีตั้งคำตะลอมเกตทวากาลเกตสะเนเตสะบัญญามีตั้งปันเถื่อนมะลิลาอ่อนหอมดีสารปีหอมสวาดมีตั้งดอกบุญนาคและหอมกลายหอมเอาใจบ่แล้วมีตั้งดอกเกตเก้าแก้วอ่อนหอมดีมีตั้งจุมปีจุมปาแขกปักเกี่ยวแวดซ้อนกันมีตั้งเบญจวรรณและเบญจมาศดอกลายจัดลายสีดอกขยอมมีต้นใหญ่ขึ้นตัดใส่หานเอามีตั้งจีดอกเป่าบานใจไฟตั้งดอกปานใหญ่และจังก้อนมีตั้งดอกบัวซ้อนเหยียบกาปอมรสราปละเมาใจของกินอันใดก็พร้อมเสียงมีตั้งหมากเมียงและโมลีมีตั้งแคบโมกวนและเมียงมีเครื่องทวนที่นานาเครื่องบุญจาตกแต่งตามปุ่นแป้งเดิมมีตั้งกัตตาลีกล้วยอ้อยหวานจืนจ้อยเอาใจเข้าตั้งหลายก็สอดหาเอามาเพื่อจะขออาราธนา32 ขวัญหลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์นั้นนาขอจุงเข้าสู่วาระนอกาญา32 ขวัญพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝั่งนี่นะอย่าไปฟังเมืองฟ้ายึดมุตูคาอยากกองหันจุงคืนมาปันโดยรีบมังกลตวีดดูดีขวัญตั้นเจ้าอย่าไปสอดลาเมืองพี่ต่างดาวอย่าไปอยู่เมืองตานตาไว้สูนอย่าไปสุขสวนมวนเล่นตีเถื่อนทำอย่าน้ำวังกูแหขวัญจักขุตาตั้งกูขวัญดังจุงมาอยู่กับดังดมดอกไม้ขวัญหูจุงมาอยู่กับหูไว้ฟังธรรมเพื่อมาตั้งขวัญแขนลำปองแก้วมาตั้งขวัญแอวแควและคอกล
มือมาตั้งควันทานนมตั้งกูควันต้องอย่าอดได้กำกินควันแข้งอย่าเดือดเดียวดินมันใหญ่ควันตีนแยวพายลีลาควันเอ้ยควันเอ้ยควันว่าเขาอย่าคอนมาตั้งควันอันเคยนอนสาบมาตั้งควันปากที่เคยฟูจาวานมาตั้งควันนิ้วนางนิ้วก้อยและแม่มือมาตั้งควันสะดือควันกิ้วควัน10 นิ้วอยู่ตีนขอราธนา32 ควันตั้นเจ้าจุงปิกเข้าสู่วาระนอกาญาขออาราธนา32 ควานสุจิตานุรักษ์พระครูเจ้าอย่าไปอยู่ที่ศาลาสูงเก้าห้องอย่าไปอยู่ที่ฟ้าร้องแผ่นดินสุดอย่าไปอยู่ที่สมุทรหลวงกงกาใหญ่กว้างอย่าไปอยู่ต้องจ้างเอราวัณขวัญตะวันจุงมาอยู่ที่ตะวันตั้งเก่าขวานท่านพระครูเจ้าอย่าไปอยู่เมืองอย่าเท่าดอกซ้อนมันขวัญหูมีตั้งกู้มาอยู่เตรียมแฟมาตั้งขวัญหลังขวัญแลขวัญแข้งขวัญแขนขวัญมือที่เคยสวมสุบแวนไฟอ่างมาดูสลังเตรียมเข่งมาตั้งขวัญตีที่เคยย่ำใส่ดินและน้ำต้องขออาราธนา32 ขวัญเจ้าปีนายน้องจุงคืนสู่ห้องวาระนอกาอัญญาบาเดียวนี้ละนะจยตุภวังจยมังกลังเตมัดมือใจโสอัจฉใจโยข้าเจ้าขอมัดมือเบื้องขวาและมัดมือเบื้องซ้ายมัดไว้ใจต้านเจ้าวานเพื่อใจบานอย่าเกียดอย่าสมเสียดอ่อนตนสะปะกังวลก็เหือหายขาดสะปะพญาตก็เหือหายไปสำรำดุจจะดังน้ำกริ่งตกจากใบบัวใบบอนนั้นสาย10 ปียังไปที่อื่น10,000 ปีอย่าไปไหนได้อยู่กับพ่อแม่และหมู่ญาติกาได้อยู่นำกินน้ำตาลหมู
ราศรัทธาได้อยู่กับจูวราพุทธศาสนาแห่งพระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้าสถิตเสถียรตั้งมันหาปันทวสานั้นแล้วนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีเดเตจยสิทธิธนังลาพังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังบุตรีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตคุณนั่งพี่เบิ่มท่านพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกท่านเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุลิพุนชัยในห้องขวนเลือกขวนยบลงไปเฮาจะได้ตานก่อนเด้อตานหลวงพ่อท่านเจ้าคุณท่านจะได้กลับจากลำพูนเพราะว่าบ่ายโมงนี้มีการประชุมก็จะได้เดินทางต่อไปหลังจากนั้นพระสงฆ์ทั้งหมดก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักรกับพระวัตนสูตรคือแก่อาตมาภาพแล้วก็ญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมได้ใบมือนี้ก็เดี๋ยวเขาก็มาเอาคนอันบึดจะฮื้อท่านพระครูอดุลธรรมโสภิตได้มามัดมือแก่ญาติโยมทุกท่านโดยท่านบริการสมจิตมนครับมีเจ้าภาพการเทศในการห้องขวัญเป่าลานในครั้งนี้พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูขันติสราภิรักษ์เจ้าคณะตำบลเวียงเขตหนึ่งวัดสารนิคมหนองตุ้มนะครับได้เป็นเจ้าภาพพอการประราธนานิมนต์หลวงพ่อได้ประเคนจตุปัจจัยทายหันครับเรียบร้อยนะครับศรัทธาเฮาฮับปอนเดอร์ก่อนจะฮับปอนก็ฉลอมมีไหนละวะท่านจันเบิ้มยกฉลอมมา1 ชุดมาแล้วนะมาแล้วครับมาแล้วครับศรัทธาญาติโยมทุกท่านวันนี้เป็นวันมงคลที่คณะสงฆ์คณะศรัทธาศิษยานุศิษย์ได้พร้อมใจกันทำบุญมีการห้องขวัญแล้วก็นิมนต์คณะสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับพระวัตนสูตรเนื่องในการที่หลวงพ่อท่านได้เกิดอุบัติเหตุเต้าในห้องน้ำแต่วันนั้นปัญญาไปธรรมกายอยู่นะใจสู้เนี่ยแต่ประเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นฉะนั้นในฐานะที่ศรัทธาญาติโยมมีเป็นนักปฏิบัติที่นี่เป็นศูนย์วิปัสสนาของอำเภอฝางซึ่งเคยโด่งดังมาถึงแม้ว่ามันจะเหลือบางกี่คนเขาก็ถือว่าเป็นสำนักที่เคยปฏิบัติกันมาฉะนั้นศรัทธาสาธุชนทั้งหลายอาตมาจะอู้ย่อๆเพราะหลวงพ่อเป็นขออู้ศรัทธาให้กรรมโลกมี2 อย่างคือโลกโดยตรงกับโลกโดยอ้อมโลกที่เราเหยียบย่ำกันเนี่ยพื้นดินมี1 ส่วนนั้นมี3 ส่วน ส่วนลมนี่ก็อยู่ใต้ดินก็มีพัดไปตามผิวโลกก็มีพัดไปตามผิวน้ำก็มีแล้วก็มีธาตุไฟถึงวันนี้เรานั่งอยู่บนหลุมเพลิงหรอศรัทธาญาติโยมแต่ตรงบ้านเฮานี่ไม่เคยมีมันมีตั้งหิมดอยปุ๊เนี่ยจะไปนึกว่ามอนหกบ่มีนะมอนหกมีแต่มันอยู่ลึกฮะมันเต็มไปด้วยฟองไฟขนาดเฮาอยู่บนโลกนี่มันยังฮ้อนและศรัทธาญาติโยมฮู้ก็ว่าประเดี๋ยวนี้ประเทศจีนแม่น้ำแยงสีเกียงน่ะต
ตียวข้ามได้อะเป็นลงคลิปยุโรปอเมริกาแม่น้ำโคโลราโดแห้งแก๊กเนี่ยเพราะเขาแปลงไฟแปลงเขื่อนเนี่ยฉะนั้นมันฮ้อน40 กว่าองศาทางเฮานี่เป็นบุญมาเดี๋ยวนี้หนาวละเนี่ยพอเปิดพัดลมก็ได้มันก็ตึงอากาศดีฉะนั้นดินน้ำลมไฟมันอยู่ในโลกโดยตรงและศรัทธาญาติโยมสังเกตก็ เวลาเป็นปลุกเสกเนี่ยที่กรุงเทพเพิ่นบ่มีเตียนชุดนี้หรอครูบาอาจารย์เมืองเหนือเพิ่นมีเตียนธาตุ4เพิ่นบ่ได้บอกนะฉะนั้นทุกเจ้าพระเนนทั้งหลายศรัทธาญาติโยมต้องกึดเอาคนเดียวเพราะว่าประเพณีวัฒนธรรมเมืองเหนือเนี่ยคนเมืองนี่บ่ใครอู้ย่อยสู่เขาก็พอเอาคนเดียวกะคนเฒ่าเพิ่นจะว่าอีกเนี่ยเตียนธาตุ4เพิ่นบอกว่าเอาให้จุดเทียนธาตุ4เพิ่นจะเอาแวดวัตถุมงคลแล้วเพิ่นจะวิขาเพิ่นจะเจิญศรัทธาบางคนก็คนเดียวบางที่ก็4 คนเพิ่นคือดูแลธาตุ4แล้วพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าแต่ละคนแต่ละตั้นเนี่ยเป็นโลกโดยอ้อมศรัทธาญาติโยมเนี่ยทุกเจ้าทั้งหลายที่นั่งมีศรัทธาที่นั่งอย่างนี้แม้แต่อาตมาโดยหางเฮานี่ก็เป็นโลกเป็นธาตุ4ประกอบขึ้นก็คือดินคือที่เฮาจับยับได้ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกหมดเนี่ยธาตุน้ำก็คือน้ำเลือดน้ำหนองน้ำมูกน้ำลายน้ำที่ผลมาก็อุจจาระปัสสาวะธาตุน้ำธาตุลมก็คือลมในท้องลมในไส้ลมขึ้นตรงบนลมลงตรงลุ่มนี่ธาตุไฟก็คือไฟที่เผาผ่านร่างกายอาหารหื้อย่อยไฟที่เผาผ่านร่างกายคืออบอุ่นไฟที่มันเผาโลนคือเนื้อหนังมังสังเฮาเหี่ยวแห้งอย่ายกแขนขึ้นพอหรอก ถ้าไผเป็นบรรลุจุดจีตนี่แสดงว่าใจมาใครได้ละส่วนมากก็นุ่งเสื้อแขนยาวกลัวปัญหันนะผมก็ย้อมตึงวันจนผมมีความสุขกับผมเนี่ยถ้าคนขี้ค้าเนี่ยตายไม่ได้ปล่อยไปตามธรรมชาติเนี่ยฉะนั้นก็หวังว่าศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะต้องดูแลตัวเก่าเนอเนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าสรีระยนต์ชุดไผ่ชุดมันเอาตับแม่คำไปเปลี่ยนตับแม่แก้วก็บ่ได้เอาหัวใจคนนั้นไปเปลี่ยนหัวใจคนนี้ก็บ่ได้ประเทศจีนเพิ่นมาขอซื้อไตเขาจะขาย3 ล้านแต่ DNA บ่ตรงกันก็บ่ได้ผัวกับเมียฮักกันเปียงตายจะเอาไปเปลี่ยนกันก็บ่ได้เนี่ยฉะนั้นหังไผ่หังมันดูแลคนเดียวที่เปิ้นมาสมถะวิปัสสนาเนี่ยเปิ้นให้มามองอย่างศรัทธาญาติโยมและเฮาทั้งหลายจะได้เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทำให้เฮาเป็นคนที่เข้าใจในสภาวธรรมอาตมานี่ฝากศรัทธาญาติโยมทั้งหลายว่ามีเหตุการณ์อย่างเกิดขึ้นเฮาจะไปโคดไปเกลียดไปจังกันเด้อต้องฮู้จักฮื้ออภัยแล้วจะไปตอกย้ำนักล้ำไปไอ้ยังก็จ้างมันพิษไปแล้วก็คือพิษไปผัวกินเหล้าก็ปล่อยมันกินจนตายนั่นแหละมันมักลูกมันต้องไปห้ามมันเพราะว่าศีล5เป็นหูเว้นถ้าไผเว้นมาได้ก็จนเนี่ยยังโควิดเป็นห้ามกินเหล้าเขากินเหล้าเป็นโควิดตายเนี่ยมันจนหรอฉะนั้นก็ขอฝากศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตัวว่าขอให้ท่านทั้งหลายได้ดูแลหมู่เฮานี่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าอาคาตาโรตถาคตาตถาคตเป็นเพียงผู้บอก และเพิ่นบอกว่าพ่อแม่นี่เป็นพระเจ้าของลูกขนาดลูกเขาแปลงมาคนเดียวเนี่ยเขาก็ได้กระบอกถ้ามันปฏิบัติตามก็แล้วมันน้อยไปทำงานเจียงใหม่เมื่อคืนมึงจะไปแอวเนอะเดี๋ยวเขาจะตีมึงนะเขาจะบุ๊บมึงนะแต่บางทีมันบ่เชื่อมันไปกินเหล้ากูคืนอ่ะเนี่ยถ้ามันไปกูคืนก็ไปวันศุกร์วันเสาร์อีเป็นต้นเนี่ยฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เฮาทั้งหลายเจริญสมถะวิปัสสนาถ้าเฮาท่านทั้งหลายดูแลและพิจารณาสภาวธรรมทั้งหลายแล้วก็เข้าสู่ในเกณฑ์ของอริยสัจสี่เนี่ยเฮาท่านทั้งหลายก็อาจจะมีบุญพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บและพ้นจากขุมนรกทั้งหลายทั้งมวลและเฮาทั้งหลายจะได้อยู่เย็นเป็นสุข
ฉะนั้นจะไปลืมลูกเต้าเราหลานของไผของมันเด้อช่วยกันประคบประงมดูแลสั่งสอนอบรมให้ดีในวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปนละโสยถามะนิโจติละโสยถาจยสิทธิธนังลาพังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังบุตถีจยสวาสตบัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสัพเปติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวรันติอายุวันโนสุขังปะลังวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวรันติอายุวันโนสุขังปะลังขอบคุณครับคุณหลวงพ่อมันเท่านั้นเนี่ยน่าจะคุณญาติโยมเนี่ยคนมาเป่าคาถาให้หลวงพ่อ2 เตื้อวันที่22 ครั้งละแต่ที่ก็เป่าน่าจะคุณญาติโยมเนี่ยขอท่านเสด็จพระคุณเดินทางโดยสวัสดิภาพเป็นร่มโพล่มไทรของลูกศิษย์ลูกหาในวาระโอกาสต่อไปขอท่านเสด็จพระคุณเดินทางโดยสวัสดิภาพวันนี้พระสงฆ์ที่จะได้สวดธรรมจักรนั้นกับมีในวาระโอกาสต่อไปหลวงพ่อประธานอันนี้เจ้านายอำเภอแม่อายวันนี้พระสกุลพระราชจะได้พรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7แล้วก็ท่านเจ้าคุณราชหลวงพ่อปัญญาเวทีรองเจ้าวาดวัดท่าตอนภาคกำหลวงเจ้าคุณพระราชตักพรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7แล้วก็ท่านอาจารย์พระครูวิจิตรกรรมโกศลปัญญาเวทีวัดรองเจ้าวาดวัดต้นวัดตรงยาวทัดลงไปกับท่านอาจารย์ไพบูลย์ธรรมนิเทศรองเจ้าคณะอำเภอชัยประการแล้วก็วัดท่านอาจารย์พระครูวิมลเนาะวิมลปุญญาคมเจ้าวาดวัดบ้านอายเมฆะพรณีองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะแล้วก็องค์นั้นกับท่านอาจารย์พระครูศรีสิทธิพิมลท่านเจ้าวาดอาจารย์พระครูวัดวิมลปุญญาคมสีบุญเรืองสองแคท่านอาจารย์พระครูอุปถัมภ์ปทุมรัตน์เจ้าคณะตำบลแม่คาท่านอาจารย์พระครูสถาพรธรรมพิสิทธิ์เจ้าคณะตำบลปุ่งน้ำร้อนแล้วก็ท่านพระครูนครบุรณันรับเจ้าวาดวัดสันติมูลและองค์สุดท้ายเหยียบประนั่งกันก็คือท่านพระครูเกษมศิลาสัมพันธ์12 รูปและญาติโยมเขาที่วั
วัดพระบาทนี่เขาจะถือเลข1กับเลข2กับ21สำนักนี้เป็นสำนัก21นะ21ของจังหวัดเชียงใหม่ถือว่าอากุลพ่อคุณแม่ถ้า12นี่ก็เป็นกุลของแม่วัดพระบาทนี่เขาจะถือเลขคุณพ่อว่า21นะ1221นะเขาจะถือว่าเป็นเป็นมงคลจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปนี้แล้วก็พระสงฆ์ที่จะเจริญพุทธมนต์บทธรรมจักรเนี่ยเป็นบทสำคัญที่ญาติโยมเขาก็จะได้รับน้ำมนต์จากครูบาอาจารย์แล้วก็ฝ้ายแม่มือนี่ก็เตรียมไว้ญาติโยมพุทธก็เขาก็มาผูกมือโดยจะนิมนต์พระอาวุโสหันตัวหนึ่งคือท่านพระครูอดุลเจ้าคณะรองเจ้าน้ำโพฝางที่มานั่งนี่ก็นับมือแก่ศรัทธาญาติโยมต่อไปฝ้ายแม่มือนี่ก็เตรียมไว้ญาติโยมพุทธก็เขาก็มาผูกมือมงคลนี้ก็จะได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาให้เกิดเป็นสิริมงคลแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับลำดับแรกนี้ก็จะได้จุดเทียนมหามงคลนี้ก็จะได้ประกอบพิธีกรรมบูชาพระรัตนตรัยนะครับจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับคณะศรัทธาญาติโยมเอาพนมมือเด้อมหามงคลโดยอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์บูชาพระรัตนตรัยนะครับจุดเทียนประกอบพิธีในสำนักวิปัสสนาน้ำบ่อสวาหน้าพระพุทธรูปพระเจ้าระฆังบนที่เป็นพุทธรูปสารูปขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราท่านทั้งหลายได้เคารพตักไว้มาช้านานตอนนี้เราจะได้บนที่เป็นพุทธรูปสารูปขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจางเราทั้งหลายนำใบพระมาช้านานตอนนี้เราจะได้เทียนสืบชะตาเจริญพรตังพระหลวงทวีศักดิ์สุทธศีนาพระอาจารย์ได้นำใบพระเอาไม้เทียนสืบชะตาเจริญพรตังพระหลวงทวีศักดิ์สุทธศีนาเทียนสำหรับลดเคราะห์แล้วก็เป็นเทียนสืบชะตาแผ่บารมีให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อคณะศรัทธาญาติโยมเราทุกคนทุกท่านรวมไปถึงคลื่นสีขาวที่กำลังรับฟังอยู่ในตอนนี้ผ่านทางวิทยุโดยเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนอคณะศรัทธาญาติโยมต่อไปจะได้จุดเทียนมหามงคลเคลื่อนที่1เป็นจุดสุดยอดเคลื่อนแรกตอนนี้กับรัตนาหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรัตน์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางนะครับต่อไปจะได้จุดเทียนศรัทธาพนมมือเด้อเป็นจุดสุดเป็นบุญกุศลแผ่อานิสงส์หลวงพ่อเพื่อหน้าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยที่เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาขอเจริญพรคุณโยมปราณีเล่มซ้ายอานิสงส์เพื่อหน้าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยที่เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาขอเจริญพรคุณโยมปราณีเล่มซ้ายเล่มขวาคุณโยมกนกทิพย์ชัยนาล้านนานาพันธ์เล่มขวาเล่มขวาคุณโยมกนกทิพย์ชัยนาล้านทุกท่านได้เป็นโยมอุปถัมภ์อุปถากพระพุทธศาสนาอุปถัมภ์อุปถากหลวงพ่อครูบาอาจารย์มาตั้งแต่ต้นข้างบนโยมข้างบนด้านบนทุกท่านได้เป็นโยมอุปถัมภ์อุปถากพระพุทธศาสนาต่อไปตัวแทนชมรมผู้ปฏิบัติธรรมวันเสาร์มาตั้งแต่ต้นข้างบนโยมข้างบนคุณโยมละพีพันธ์เครือโยอันนี้เป็นผู้เข้าปฏิบัติธรรมในวันเสาร์ในสำนักปฏิบัติธรรมจังหวัดเชียงใหม่แหล่งที่เสาเอ็ดของจังหวัดเชียงใหม่นะครับอันนี้เป็นผู้เข้าปฏิบัติธรรมต่อไปตัวแทนของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงที่เสาเอ็ดแม่ของโยมแม่สวรักษ์เนาะนั่งข้างหลังต้องขอสมมาภัยเจริญพรโยมแม่สวรักษ์คุณสุวรรณนายก
องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแม่โยมแม่สวรัตน์นอกนั่งข้างหลังเดิมที่5สมาภัยเดิมที่5เจริญพรโยมแม่สวรัตน์พรหมสุวรรณทางขวามือเนอะโยมแม่เด้อเดิมที่5เดิมที่5โยมแม่เด้อทางขวามือเนอะโยมแม่เด้อต่อไปพี่นานคันชัยคำอุ่นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเวียงฝางมีลูกศิษย์ลูกหาตั้งแต่เก้าเงามาอยู่ปฏิบัติงานช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเทศมนตรีซึ่งได้เป็นตีนเป็นมือแต่ลูกศิษย์ลูกหารุ่นราวคราวเดียวกับพี่นานจันทร์คำมั่นนายกงานช่วยสภาวัฒนธรรมตำบลเวียงจนถึงปัจจุบันซึ่งได้เป็นตีนเป็นมือแทนแห่มเล่มหนึ่งของขอเจริญพรพี่นานจันทร์คำมั่นก็นายกนายจันทร์คำมั่นหรือว่าพี่นานจันทร์ทำตำบลเวียงนายกสภาวัฒนธรรมตำบลเวียงซึ่งก็เป็นลูกศิษย์อันนี้เป็นมือซ้ายมือขวามือซ้ายมือขวาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อตั้งแต่ต้นแล้วก็สภาปนานก็อยู่ตั้งหน้าปนานอยู่ตั้งหน้าซึ่งก็เป็นลูกศิษย์อันนี้เป็นมือซ้ายมือขวาปนานพรหมศิริยะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อตั้งแต่ต้นการศิลป์แล้วก็ปนานก็อยู่ตั้งหน้าปนานอยู่ตั้งหน้าในการจุดเทียนมหามงคลจุดเทียนรถเคราะห์สืบชะตาเป็นที่เรียบร้อยต่อไปจะได้ประเคนการศิลป์รับปนานเขาจะได้อาราธนาศีล5สัทธาเขาก็จะได้มงคลไหว้พระรับศีลเป็นที่เรียบร้อยต่อไปจะได้ประเคนต่อไปเอาไหว้พระพร้อมกันเนื้อสัทธาเนื้อว่ากันเนื้อศีล5สัทธาอิมินาสักกะเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกะเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกะเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิลำดับต่อไปเป็นหน้าที่ของพ่ออาจารย์เด้อนี่แล้วนะครับอาจามาทุติยามปีมายังพันเตนาสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยามปีมายังพันเตติสารเนนาสหปัญจศีลานิยานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสรณะคัมนังนิทิตามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสาธุสีเลนะโภคสัมปทาสาธุสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยลำดับต่อไปขอเจริญพรพระนานพรหมพิริยะรัตนมงคลชัยได้เป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จุดเทียนที่บาตรน้ำมนต์และประเคนครับปฏิปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขาวินาศยาปริตังพุทธมังคลังวิปฏิปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศยาปริตังพุทธมังคลังวิปฏิปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคาวินาศยาปริตังพุทธมังคลังปรินตัวนาเมนตังสเมนตามปันทันตาวิงกินตันจินตามปรินตังปันนันตุสังเกกาเมนจะรวมเปงกิริสิงการันตันเตนจันตริเขวิมานเนทิเปรเทจังกาเมนตรวนังกาหันเนเกหวันทุมเมเขนเตภุมมาจายันตุเตวันจรันทรวิสัมเมยกกันทัปนังกาทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสันทะโวเมสุนันตุท
ธรรมสวนาการโลอายัมพทันตาธรรมสวนาการโลอายัมพทันตาธรรมสวนาการโลอายัมพทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังกัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิขังสรณังกัจฉามิสรณะคัมมานังนะโมเมสัพพะพุทธานังตาวาติงสาวารรักขันโนตันนังกาโรมะหาเวโรเมตังกาโรมะอายาโสสรนังกาโรโรกายโตเดปังสุตินทาโรโกดัญโยจันนาปะโมโคมังกาโลปุลิสัสสะโพสุมาโนสุมาโนเทโรเรวะโตราติวัตโนโสเปโตคุณนาพันโนอโนมาตาสิจันโนตโมปัตตุโมโรกาปัสโสโตนาลโตวาราสารติปัตโตโมตารโรสันตาสารโสสุเมโทอาคาปุคาโรสุจโตสัพพะโลกาโคปิยาตัสสินาราภโพอัตตาตัสสิกาลุนิโกธัมมาตัสสิธัมโมนุตโตเสตโตอาสัมโมโรเกติโสจาวาทัตังวาโรปุโสจาภวาโรปุตโตวิปัสสิจานุปโมสิกิหิโตสัทธาเวสะโพสุขาทายาโคกาคุสันโตสัทธาวาโหโกนาคัมมโนรานันสาโหกัสสะโพเสเรสัมปันโนโคตโมสกายาปุงกาวอัตตาวิสัตติสังฆตายิเมพุทธามาหิติกาการุณาคุณาสัมปันนาสัพพะโลกาภิปุสิตายเตทัสสะภาราพุทธาอุตตมังคะปุคาราติปิสังฆคุณาสุงปิติเยอมตัมปะตังเอเตพุทธาติทัจจมังคาราอุนเตสัพพทาทาวิสัตติเมพุทเทหังวันตามิสัพพทาติสังญาเยนะขันติเมตตาภาเรนะจติปิโนอนุรักขันโตอาโรคเยนะสุเกนะจาอัตถาวิสัตติเมพุทเทโยนะโลสลานังคาโตกัมปานิสัตตาสหัสสะเนทุขติงโสนะขันสันติอัตถาวิสัตติพุทธปาริตังเอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะภาราณสียังวิหารติสิปัตตาเนมิขตาเยตระโคภะคะวะปัญจวัคคีย์เยภิกขุอามันเตสิทะเวเมภิกขเวอันตภาภาสิเตนานาเสวิตาภาโยจายังกาเมสุกามาสุขาริกานุโยโคอิโนคัมโมพุทโธจานิโกอานาลิโยอัน
นาทัสสนิโตโยจายังอัตตกิรมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาลิโยอนัตทัสสนิโตเอเตเตภิกขเวอุปอันเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปัตตาตถาคเตนะเปสัมโพธาจักขุการณิยานาการณิอุปัสสมายาเป็นญาญาสัมโพธายานิพพานายาสังวันตันติกัตตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปัฏฐาตถาคตินาปิสัมพุทธาจักขุการณิยานาการณิอุปัสสมายาเป็นญาญาสัมโพธายานิพพานายาสังวันตันติอายาเมวะอริโยอาตังเกโกมะโคสยาเททังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัมโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิอายังโอสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะเปสัมโพธาจักขุกาลนิยานาการณิอุปัสสมายาเป็นญาญาสัมโพธายานิพพานายาสังวันตันติเอตังโขปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจันจติปิทุกขาจาลาปิทุกขามัลลานัมเปทุกขังโสกปาริเทวะทุกขาโทมานาสุปายาสะเปทุกขาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนาราปฏิตัมปิทุกขังสังเขเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาเอตังโขปนาภิกขเวทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังยายันตัณหาปโลภเวคานันเดราคะสหคตาตลาปินันติติสยติทางกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาเอตังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาอาเสสะเวราคานิโรธจักโขปเตเนสะโคโมติอานารายโยเอตังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะโยอัตถังเคโกมาโคสยาเดทาสัมมาเดเทสัมมาสังกัมโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทังทุกขังอริยสัจจันติเมฆาเวบุเพอานานุสุเตโสธัมเมโสจังโฆโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาเดวิชาโอตาปาทิอารโกโอตาปาเดตังโขปาเนตังทุกขังอริยสัจจังปาริยยันติเมภิกขเวอุเพอานานุสุเตโสธัมเมโสจังโฆโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอารโกโอตาปาเดตังโขปาเนตังทุกขังอริยสัจจังปาริยตันติเมภิกขเวบุเพอานานุสุเตโสธัมเมโสจังโฆโอตาปฏิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอารโกโอตาปาทิตังทุกขสัมมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอานานุสุเตโสธัมเมโสจังโฆโอตาปฏิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอารโกโอตาปาทิตังโฆปาเนตังทุกขสัมมุทัยโยอริยสัจจังปะหัตถปันติเมภิกขเวบุเพอานานุสุติโสธัมเมโสจังโฆโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอารโกโอตาปาทิตัง
งโฆปาเนตังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจัมปะหินันติเมกเวปุเพอนันโนสุเตสุดัมเมสุจังโฆโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโคโอตาปฏิตังธรรมโอคานิโรโตอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุดัมเมสุจังโฆโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโกโอตาปาทิตังโฆปาเนตังทุกขานิโรโธอริยสัจจันสัจจิกัตตปันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังโฆโอตาปาทิญาณังโอตาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโคโอตาปาทิตังโฆปาเนตังทุกขานิโรโธอริยสัจจันสัจจิกัตตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังโฆโอตาปาติญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโคโอตาปาทิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังโฆโอตาปาติญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโคโอตาปาทิตังโฆปาเนตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัมภเวตปันติเมภิกขเวปุเพสุเตสุธัมเมสุจังโฆโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโคโอตาปาทิตังโฆปาเนตังทุกขาทัคามินีปฏิปทาอริยสัจจัมภเวตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังโฆโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโคโอตาปาทิยาวกิวันจเมภิกขเวเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตันดาวารัสการังยถาตังยานาทัสนานาโสเวสุดังอาโหสิเนวตาวังหังภิกขเวสเตวะเกโลเกสัมมาระเกสัพพะเกสัสสมานาพระมานิยาปัจจายสเตวะมนุสยานุตตระสัมมาสัมโพธิงาภิสัมโพโตปัญจายสิญญาโนจักขุเมภิกขเวเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตันดาวาทัสสะกัลลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุดังอาโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเตวะเกโรเกสัมมาระเกสัพพะเกสัสสมานาพระมานิยาปัจจายสเทวามนุสยาอนุตตระสัมมาสัมโพธิงาภิสัมโพโตปัญจายสิญญาณัญจปานะเมทัสสนังอุทาปาทิอาคุปาเมติอายามันติมาจตินัตติธานิปุณณภาวติเอนธรรมโวจาภควาตัมมานาปัญจวัคคียาภคูภควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมิงจามานะเวยาการนัสสมิงพยามเนอายสมันโตโกดัญญาสาวิราชังวิตามาลังธรรมจักโคตาปฏิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตานิโรธธรรมันติภวติเตจาภาควตาธรรมจักเกภูมาเทวาสตามนุสาเวสุงเอตัมภควตาปราณสิยังอิสิปตะเนมิฆะทะเยอนุตตรังธรรมจักกังภวติตังอปติวัติยังสัมมาเนนวาพระมเนนวาทิเวนวามาเรนวาภ
พระมุนาวาเกนาจิวาโลกาเตอุมานังเทวานังสดังสุตวาจตุมังหาราชิกาเทวาสัตตามนุสาเวสุนจตุมังหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวาติงสาเทวาสัตตามนุสาเวสุนตาวาติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตตามนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตาชาเวสุนตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมานารติเทวาสัตตามนุสาเวสุนิมานารตินังเทวานังสัตตังสุตวาปารานิมิตาวาสวัติวาสัตตามนุสาเวสุปารานิมิตาวาสวัตินังเทวานังสัตตังสุตวาภมากาลิสัจจาเทวาสัทธามนุสาเวสุงเอตัมภาริสัจจานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมาปโรหิตาเทวาสัทธามนุสาเวสุงพระมาปโรหิตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาพระมาเทวาสัทธามนุสาเวสุงมหาพระมานังเทวานังสัตตังสุตวาปาริตาภาเทวาสัตตามนุสาเวสุปาริตาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัตตามนุสาเวสุอัปปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปสาราเทวาสัตตามนุสาเวสุอัปปสารานังเทวานังสัตตังสุตวาปาริตาสุภาเทวาสัตตามนุสาเวสุปาริตาสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมานาสุภาเทวาสัตตามนุสาเวสุอัปปมานาสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุภากินหากาเทวาสัตตามนุสาเวสุสุภากินหากานังเทวานังสัตตังสุตวาอาสัญญิสัตตาเทวาสัตตานุสาเวสุอาสัญญิสัตตานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหาปาราเทวาสัตตามนุสาเวสุเวหาปารานังเทวานังสัตตังสุตวาอาเวหาเทวาสัตตานุสาเวสุอาเวหานังเทวานังสัตตังสุตวาอาตปาเทวาสัตตามนุสาเวสุอาตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสะเทวาสัตตามนุสาเวสุสุทัสสะนังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสีเทวาสัตตาสาเวสุสุทัสสีนังเทวานังสัตตังสุตวาอาการนิทักกาเทวาสัตตามนุสาเวสุเอตัมภะกวาตาภาราณสียังอิสิปัตตะเลมิคาทายเยอนุตารังธรรมจักขังภาวติตังอปติวติยังสัมมาเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนาทิวาโลกันสเมนเตติหันเตนะคันเนนาเมนะโมเตนายาวะพระมาโลกัสสะโตอะโภคันเทอายัญจาทัสสะสาหัสสิโลการาโตสังกัมเปสัมปะกัมเปสัมปะเวเทอะปะมาโนระโอราโรโอภัสโสโลเกปัตตุราโหเสอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตตาโคภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตตะโพโกทัญโยอัญญาสิวัตตะโพโกทัญโยเตเตปังอายาสัมมันโตโกทัญญาสาอัญญาโกทัญโยตะเววานามังอาโหสิติธรรมจักขปวัตนาสุตังนิติตังเสวนาจะภารานังปันเทตานันจาเสวานาพุทธาจ
จะปูชนียานังเอตมังคารมุตตมังปฏิโรปฏิสวะสุจามุเปจักตาบุญญาตาตาสัมมาปณิทิจาเอตมังคารมุตตมังภาวุสาจันจาสิปัญจเวนายโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคารมุตตมังมัตตาปิโตปัตตานังพุทธาภาราชสังฆาโหอานะกัมมันตายตัมมังคลามุตตมันพันนันจะธรรมจาริยาจยาตกานันจะสังฆาโหอานาวัจจานิกัมมันเนตัมมังคลามุตตมังอารติปะปามัจฉาปนาจะสัญญโมภะมาโทจะธรรมเมโสตัมมังคลามุตตมังคลาโบจันนิวัตโตจะสันตุติจะกตัญญูตากาเลนะธรรมสวรนังเอตัมมังคารมุตตมังคันติจะโสวะจัสสตาสมานานันจะทัสสานังกาเลนะธรรมจากะจายเอตัมมังคารมุตตมังตาปุจาพระมจาริยัญจาริยสัจจานาทัสสานังนิพพานาสัจเจกิริยาจาเอตัมมังคารมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตังยัสสานากัมปติอาสุกังเวราจังเทมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาดิสานิกัตตวนาสัพพัทธมาปาราสิตาสัพพัทธโสทิกันจันติเทสมังคารมุตตมันติมหามังคารสุตังกินจิวิตังเอทาวาหุรังวัสเกสุอายังรัตนังปานิตังนาโนสมังอติตตาคเตนาตัมเปปุเตรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัตเทหนโตขายังวิราคังอามาตังปานิตังยัสสะกาสกายามเนสมัยโตนะเตนะตัมเมนะสมัตติกินเจตัมเปตัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัตเทหนโตยัมบุตตะเสโตปาริวันนายิงสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนาวิสติธัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัตเทหนโตเยบุคลาทัสสะตังปัสสะตาจัตตาเรตานิโยคาเนหนเตเตภะเขนายาสุขัตตัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมาอปาราเนธัมปิสังเคลตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัตเทหนโตเยสุปโยตามานาสาปะเหินานิกามินโดโคตมัสสะสนามิเตปฏิปตาอมตังเบไกหารัตตามุตตานิพุติงกุสมานาธัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัตเทหนโตขีนังโบราณานาวังนาทิสัมภวังเวรตาจิตายติเกภวัสสมินเตขินาภิชาเวโลอิสันตานิปันเตเทลายตายัมปัตติโปยธัมเปสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัตเทหนโตตัญจสัพพะโรกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอปาลิมานังอุตังอโตจติริยัญจาสัมปะตังเวลังสัมปะตันติตัญจาลังนิสิโนวัสยาโนวายาวัตสาวิกาตามินโตเอตังสติญาเดตยังพระมาเมตังวิหาลังอิธามาโอเทนตินจานุปะคัมมาศิลวารัสเนนะสัมปันโนกัมเมสุเวนยาเขตังอโทคัมภาสยังโพนาเลนตินติกาลนิยามเมตาสุตังมโนพุทโธปะมโนธัมโมปะมโนสังโฆปะมนาวัตตานิเสเรนสัพพ
ปันเนอาเหเวจิกาสัตตปันเนอุนานาภิสระภูโมจิกากัตตเมลาริกัตตเมปาริตาปฏิกามันโตปตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสันตานังสัมมาสัมพุทธานังทิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกาเวโตอนุตตโรปุเรสะธรรมสารติสัตตาเทวามนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันเทเตโกอาการิโกเอหิปัสสิโกปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพเยโยเอทิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะเทตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาภุคาราสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยรักขินายโยอัญชาเรกาลนิโยอนุตตาลังบุญญาเขตังโลกัสสาติเตหุงสังหัสสมาภิเนเมตัสสาวุตันตังเคเมฆาลังวเทตาโครัสสะเสนามารันธนาทิตัมมาเวตินาทิตวามุเดนโตตันเตสัสสะภวันตุเตจัยมังคลานิมาลาติเลกมาปิโยสิตาสภารันติงโคลัมปนาลาวกามตันไทยขังขันเตสุตันตาเวนาทิตวามุนินโตตันเตสัสสะภวันตุเตจัยมังคลานินาลาคิลิงกาจาวารังอัติอันตาพุตันตาวะเกจักามาสันนิวาสุตาลุลันตามเมตัมโพเสกาวิธินาจิตวามุเดนโทตันเตสัสสะภวันตุเตจัยมังคลานิอุเกตาคาคามัตติอัตตาสุตาลุลันตันดาวัตติโยชนะปะตังโกเรบาลวันตังเอติปิสังคตามโนจิตวามุเดนโทตันเตสัสสะภวันตุเตจัยมังคลานิกัตถวนาคันธามุตตาลังอิวะกัมเบเนยาจินจายาตุตาวัจานังชายากายามัจเจสันเตนะโสมาเวเทนามุตเตนโตตันเตสัสสะภวันตุเตจัยมังคลานิสัจจังวิหายามัตติสัจจกวาทเกตุงวัตาภิโรภิตามานังอัตติอันตาพุตัมปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตวามุนินโตตันเตสัสสะภวันตุเตจัยมังคลานินันโตปันนังภะกุจักกังเวทโพธังมาเหเตโบเทนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตเอโตปะเตสาวิตินาสิตวามุเดนโตตันเตสัสสะภวันตุเตจัยมังคลานิทุกขาหาเทธิพุทธเกนะสุตตาตังบรมมังวิสุเตสุเตเมเตปะกาภิธานายานาคเตนาวิตินาสิตวามุเดนโตตันเตสัสสะภวันตุเตจัยมังคลานิเอตติพุทธจัยมังคลาตาคาตาโยวัจโนเดนะทิเนสลเตมาตันเตตัวนาเนกเวเวตานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิขมายานะโลสปัญโยโมกะลุนิโกนาโตหิตายาสัพพปาเนนังโปเรตวปาลามิสัพพะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะเจนะหุนตุเตจัยมังคลังจยันโตโพธิยามุเลสักกายานันนันเทวัตโนเอวันตวังวิจัยโยโหหิจยาทุจยมังคเลปลาจิตตาปลังเกสิเสปทาวิปุคเลอภิเสเกสภาพุทธนากัปปะโตปโมดติสุนัขตังสุมังคลังสุปะหาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโตจะโสเยตัมปมาจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินามะทักขินามโนกัมมังเท
ทิเตปารากินานิกัตวนาลพันตเทปารากิเนทิอุณหัสสวิจโยดัมโมโรเกอนุตตโรสปัสสตาหิตาทายาตังตวงคานาหิเทวเตปาริวันเจลาจัตตันเดอมานุเสหิปวะเกภยเคนะเควิเศปุเตอกัลมาละเนนะจัสสะปัสสมหาโมหนามุตโตตะเปตะกาลมาวิตังตาเสวะอนุภาเวนะวันตุเทวะสุขิสัทธาสุทะสีลังสมาทายังธรรมังสุจาริตักจาเลตะเสวะอนุภาเวนะวันตุเทวะสุขิสัทธาริเคตังจิตติตังปุชานาลานังวาจานังการุงปะเรสังเดสนังสุปตัสสะอายุภาวะตันติเภสัสสังเทวามนุสานังกักุตังติติกังลาสังอัมเบระลาวานันเจวะสัพพะพยาธิเวนัสสันตุเอกทเวติจตุปัญจสาสันตาเดนันตตายาวาตุขาเวนัสสันตุชีวิตานันตตันตุเตชีวิตานันทตันตสายุวันนังสุขังพลังชีวิตานาลุยเวนะหุนตุเทวสุขีสดาชีวิตานันจโยตันตวโอสัตังอุตมังวารังสลีลังทุกขานาเสติเภสัสสันธานัมมุตตมังตัสสมากัลยานังนิจายังสัมปรายานังบุญญาณิปาราโลกัสสมิงปฏิทาโหติภานินังอินังนิมีนาชีวิตาเนนะตุมากังกิมภาเวสติติขายุกาสตาหุนตุสุขีตาหุนตุสัพพทายโยโสทาตาติสักกะจังศีลวัตเตสุตาเดสุนานาทานังวารังทันตวชีวิตานังมหาภาลังเอวังมหิติกายสายาติดังบุญญาสัมปทาตัสสมาติลาภสังสันติปันดิตากตาบุญญาตันติอาติอุณัสสวิจัยโยนิติโตสิลิธิติมาติเตโชจยาสิติมาหิติมหาคุณาปาริมิตาบุญญาธิกาลาสสัมหันตลายานิวารานัสสมาทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะวันติสัมมาหาปุริสลักขณานุภาเวนะอาสิตายานุปยัญชนะนุภาเวนะอัตุตระสัตตมังคลานุภาเวนะสัพพันนาลังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตาภาเวนะทัสสะปารามัตตปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิตานุภาเวนะปาลานุภาเวนะยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสิทธิสาสัทธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะอัตถังกิกามคานุภาเวนะอัตถสัมมาปฏิญาณภาเวนะชาลปิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภารยานานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปาริตานุภาเวนะรัตนาตยัสสะลานานุภาเวนะตุงหาสัพพะโลกาโสโกภัตถวาทุกขโทมานะสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิเวนะสันตุสัพพะสังฆปาทุหังจเมจันโตเดคายุตาทุหังโหนตุสัตตวัสสะชีเวนะสัมมังเกโกโหนตุสัพพะทากัสสัพพะภาวะวันนาผู้มีกังขามหาสมุทาราคะกาเดวตาสตาตุมเหอนุรักขันตุทะจัตตาเทวาจัตตาพรหมจัตตามหาพรหมจัตตาอิสิสัตตามหาอิสิสัตตามุนีสัตตามหามุนีสัตตาปุริสัสสัตตามหาปุริสัจัตตาจักรวัติจัตตามหาจักรวัติจัตตาพุทธจัตตาปัจเจกาพุทธจัตตาอรหันตจัตตาสัพพสิทธิเวชาทาลานันจัตตาสัพพะโลกาจาริยานันจัตตาสัพพะโลกาอติยานันจัตตาเอเตนะสัจจวะเจนะตุหังสวัสเตหุนตุตุหังสวายนะโมพุทธัสสะนะ
นะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยะทิทังโหโลโหโลสวาหายันนักขัตตะยะคะพุทธานังปะปะคาหานิวารณาปาลิตัสสานุภาเวนะหันตเตสังอุปัฏฐเวนะขัตตะยะคะพุทธานังปะปะคาหานิวารณาปาลิตัสสานุภาเวนะหันตเตสังปัฏฐเวนะขัตตะยะคะพุทธานังปะปะคาหานิวารณาปาลิตัสสานุภาเวนะหันตเตสังอุปัฏฐเวพุทโธมังคัลละสัมพุทโธสัมพุทโธทิปะทุตตโมปุตตมังคัลละมาคัมมาสัพพะทุกขาปะมุญจเลธัมโมมังคัลละสัมพุทโธคัมภิโรทุตโสอนุธรรมะมังคัลละมาคัมมาสัพพะพยาปะมุญจเลสังโฆมังคัลละสัมพุทโธวะละทักขินายโยอนุตตโลสังฆมังคัลละมาคัมมาสัพพะโลกาปะมุญจเลภวันตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตปัตตาจนิทุกขาปยาปัตตาจนิพยาสุขปัตตาจนิสุขาหุนตุสัพเพปิพานิโนเอตวัตตาจะอเมหิสัมปตังบุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทันนันทันตุสัตตายาสีลังลักขันตุสัพพตาปวันนาภิลาตาหุนตุขาสันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปราปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังปันธามิสัมภาโสสุโขพุทธานังอุปาโทสุขาสัทธรรมเทศนาสุขาสังฆาสสมัคคีสมัคคานันตโปสุโขคติโยเสโตชเนตัสสมิงเยโคตปฏิชายิโนวิจาจารณะสัมปันโนเสโตเทวมนุสเสติวาตปฏิอาทิโจรติปามันติจันติมาสันนโทคติโยตปฏิชายิตปฏิภัมมโนอัตตสัมมามาโหรันตังพุทโธตปฏิเตชะสาโลกยาปาระมาลาภาสันโตทิปาระมานานังวิสาสะปารมายตินิพพานังปารมังสุขังทุกัสสะพันเตคเดสปาวตุตนาบัดนิมูลสธาผู้ข้าทั้งหลายไม่มีพระท่านอาจารย์พระครูสุจิตานุรักษ์และผู้ข้าทั้งหลายก็ได้ตกแต่งหังซึ่งของทานก็เป็นการบัวละมวลความพร้อมดีจากโนบน้อมเฮือเป็นตานมีตังบุผาบานดวงดอกไม้มาตกแต่งไว้เนื้อคานเบื่อจะขอสุมายังสภาวะตูตานาหลายหลากสภาพร้อมผ้าจุอนันต์ดังผู้ข้าจากเวรบานกล่าวไว้ยามเมื่อศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้ตกแต่งอันเส้นของทานหลอนมีใจบ่อจืนบานมัวมือได้กล่าวกรรมลำเลือดโมโหนับปาโลออกปากกล่าวกรรมหยาบจ้าวจีกรรมหลอนวิจากกองทำสามสิ่งคือบุพาเจตนายิ่งบ่ได้บังเกิดขึ้นในใจมุนจานามีเจตนาบ่มีจิตใจอันใสพองเพียวปาลาปาทามีเจตนาแล้วบ่จมจื่นยินดีบ่มีปิติใส่ตื่นต้องยังเกี่ยวข้องโดยโลภามาเสลธรรมขกลัวเป็นโตรณากรรมมาติแปดจริงจักแขวดขอสุมาขอสภาวะตูตานาภายโพสัพโตดโมเวนกรรมขอหายจากนิวรณธรรมกรรมมันเป็นบาปอันจากห้ามลาบเสียยังหนทางไปสู่เมืองฟ้าละเนละปานเสแก่ศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายตั้งน้อยใหญ่ใจยิง
ขอให้ได้สมกันนิ่งไปอ่างอย่าได้ลงคองค้างอยู่เหินเมื่อนานนั้นจุงจังมีถึงแต่ดีเลสาตุโอกาสกัญญาตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสัจจิจาปนาเตนวาสัจจิจาปนาเตนวากัญญากัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังอดิตาโดสังปัจจุปนาโดสังสัพพันโดสังขมันตุโนสุลานันโตพนโตเทวานากาอินโตญามาลาจากัปทรณิจักกุตาสิริมาวิธานาสารคาติปิตามตาปุปาโมตันตุบุญยังวรัตนาตัสมาตุมเหหิอนุโมทมานาของผมถ้ามีก็น่าจะมีพอโดยทุกเทศจะมาแล้วต้องมีว่าไอ้เงินไม่อยากได้บอลปากต่อปากแต่ว่าเรามาดูที่นี่ขนาดเจ้าขนาดนะจังหวัดเขายังไม่นิมนต์เลยอ่ะสวยมันสิเหมือนอยู่ฝ่าหน้าโมพร้อมกันเชิญครับครับนะโมพร้อมกันจะถวายทานนะครับนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมายังพันเตภัตตานิสัปปาริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนเสยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปปาริวารานิปฏิคันหาตุอัมหาการเจวะมาตาปิตุอาทินันจะปิยชนานังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายหมายมีหลวงพ่อสุจิตานุรักษ์ขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นโดยตลอดกาลนานเทินสาธุครับต่อไปจะเป็นการประเคนจตุปัจจัยทายธรรมทายทานถวายพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรปวัฒนสูตรได้อันดับแรกนะครับขอเจริญพรพ่อหลวงทวีศักดิ์สุทธเสนาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3บ้านเวียงสุดโทหนองอึ่งของเฮาหนองโฮ่งนะครับกองแกดประเคนประกันพระพุทธนะครับเจริญพรครับพ่อหลวงครับพระพุทธเลยยกจนยกต่อกับอันกันต่อไปจะได้ถวายจตุปัจจัยทายธรรมนะครับมีเจ้าภาพดังต่อไปนี้นะครับมีสมณศรัทธาท่านพระครูนครบุรณานุรักษ์พร้อมศรัทธาวัดสันมีมูลสันปักขา1 สังครับขอนิมนต์นะครับหรือว่าตัวแทนก็ได้นะครับ
ท่านพระครูปัจจักกิจจานุยุตพร้อมคณะภิกษุสามเณรวัดพระบาทอุดม1 ชุดนะครับพระบริการสมจิตจิตตปุญโญพร้อมคณะศรัทธาวัดเสาหิน1 ชุดขอเจริญพรพี่นานขันชัยคำอุ่นครับตัวแทนเจ้าอาวาสและศรัทธาประเคนนะครับประเคนสร้างเตนคุณกนกพิชัยนาร้านนานาพันธ์สันทรายนะครับ3 สังถวายไปแน่1 สังอุทิศหาปอดตาลแม่ขันแก้วชัยนา1 สังนายธนกิจมลุสิกขา1 สังนะครับ3 สังคุณปราณีปัญโยนะครับเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับเจริญพรประเคนพระสมุนรงศักดิ์ทิตะโสพโนเลขานุการเจ้าคณะตำบลเวียงเกษ3ทุเจ้าน้อยวัดศรีดอนใจ1 สังนะครับป้อหลวงสีมาแม่จันสมยอดแก้วเหลืองบ้านสันต้นมือนะครับป้อหมวดสมนึกแม่เสาวลักษ์และนางสาววราพรพรหมสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงครับคณะผู้ปฏิบัติธรรมวันเสาร์วัดพระบาทอุดมคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดพระบาทอุดมครับคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดพระบาทอุดมครับขอนิมนต์ท่านปลัดกระจกศักดิ์ครับเนาะกิจผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพระบาทอุดมนะครับถ้ามีตำหนิก็นิมนต์ผอ.ประเคนประกาศแล้วครับชมรมผู้ปฏิบัติธรรมเจระพีพันธ์เครือโยนะครับเนาะครบยังครับครบยังเหลือตัวแทนโรงเรียนอาจารย์ณัฐพงษ์แปลงเรือนก็ได้ครับเนาะครูณัฐพงษ์แตนนะครับประเคนป้อนานพรมพิริยะรัตนมงคลชัยลูกพระครูสถาพรธรรมพิสิทธิ์นะครับเนวัดเทมหน่วยพี่นานจันทร์คำมั่นท่านพระครูพระครูนครบูรณานุรักษ์ครับวัดสันเวียงมูลป้อน้อยปันมโนครประเคนพระครูเกษมศิลาสัมบันครับวัดครูหาวารีเกษมฉัตรปัญญางครับเนาะพี่นานจันมอบเพื่อป้ออาจารย์แฮม1 กันนะไปตัวแทนที่ห้องมันเนี่ยเอามาเคนเอามาน้องแม่มานี่เด้อต้นนี่เด้อแม่วุฒิพัฒน์แม่พัฒน์ยกบนนี่ยกบนกินนี่กินตาเนอร์เราได้ร่วมกันมาประกอบพิธีเรียกว่ามัดมือตือขวัญนะมัดมือตือขวัญตามแบบฉบับโบราณถึงได้รับความเมตตาจากเจ้าคณะจังหวัดลำพูนพระเทพรัตนนายกแต่กับพระสงฆ์ตำบลนั้นล้วนแต่สวดบทพระธรรมจักรกับพระวัฒนสูตรบทนี้เป็นบทสำคัญที่พระพุทธเจ้าได้แสดงเป็นธรรมกันแรกของโลกในวันเข้าพรรษาพอสวดพอพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบปุ๊บเนี่ยก็บังเกิดขึ้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกพระสงฆ์โลกแรกก็คือพระอัญญาโกฏัญญะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำบุญอายุ60 ปีขึ้นไปเนี่ยเพื่อจะเอาบทสวดพระธรรมจักรเนี่ยมาเป็นบทสวดเพื่อเขาเจริญอายุวัตถุมงคลเพราะฉะนั้นวันนี้ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ล้วนแต่มีอายุพรรษาแล้วก็สวดบทพระธรรมจักรได้ทุกตนทุกองค์มาสวดคือแก่อาตมาภาพและญาติโยมแก่สถานที่ที่นี่เขาเรียกว่าสำนักวิปัสสนาณบ่อสาวาวัดพระบาทอุดมที่เป็นศูนย์กลางนั่นก็เพราะว่าเขามีวิทยุนี่เป็นสื่อเป็นศูนย์กลาง
ออนไลน์ไปทั่วโลกอย่างที่เราได้พบกับท่านอาจารย์มหาสมชาติรัตนปัญโยท่านเป็นตัวแทนของคลื่นสีขาวมานอนตั้งแต่ตะวาละก็ได้ประชาสัมพันธ์บอกบุญหรือแก่ศรัทธาญาติโยมพี่น้องลำปางเวียงป่าเป้าได้มาร่วมให้หอมกันและก็บ่แปลกเนื้อศรัทธาบ้านเฮาเนี่ยเปิ้นห้องว่าจะมีศรัทธาอุบาสิกาอุปถัมภ์อุบาสิกานั่นก็คือแม่ยิงเนี่ยแม่ยิงจะเป็นผู้อุปถัมภ์เพราะว่าวัดเฮาเนี่ยเป็นวัดพระนางสามผิวพระนางสามผิวเนี่ยไปจักไปจวนเพื่อแก่ญาติโยมที่เป็นอุบาสิกาหลายทิศหลายทางส่วนอุบาสกนั่นก็มีน้อยแต่มาเป็นบุคคลสำคัญอย่างปหลวงบ้านปอกแก่วัดอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหานี่เป็นอุบาสกก็มาพอสมควรเพราะฉะนั้นจึงนโมทนางานวัดพระบาทอุดมนี้ก็จะมีเป็นช่วงวันนี้เราห้องขวัญซื้อกันวันที่4เดือนหน้านี่ก็จะตานสลากกระพัดจากนั้นก็ปุ้นออกพรรษาแล้ววันที่6พฤศจิกาอันนั้นจะตานกฐินการกฐิน9 สายเนอะ9 สายประเด็นนี้ได้รับทราบจากคุณปราณีปัญโยว่าจะได้เป็นประธานทางสายเชียงใหม่แล้วก็หลวงพ่อธนกิจนี่ก็ที่มาบวชนี่เพิ่งกับเป็นครูบาอาจารย์อยู่อยู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ลูกศิษย์ลูกหาลูกของเพิ่นก็นักแห่งสาย1แล้วก็ตั้งฝ่างเขานี่ก็คงจะยกให้คุณกนกพิษชัยนาเป็นหัวหน้าสายแล้วก็รวบรวมตั้งสายพระเจ้าฝ่างพระนางสามผิวให้มันครบ9 สายเต่าใดได้เต่าใดก็เป็นอย่างเงินปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงเขาก็จะย้ำเอามาสร้างบูรณะเจดีย์ให้มันเสร็จเรียบร้อยก็เหลือประมาณสัก20%ญาติโยม20%มีเล็กดัดมีอย่างรอบเลยก็คงจะเสร็จละเราก็จะได้ทำบุญทำทานในปีต่อไปการนี้ตมาภาพต้องขอบคุณอนุโมทนากับญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลวันนี้มีภัตตาหารแบบพื้นเมืองถวายครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์และขอบคุณกับคุณกนกพิษชัยนาร้านนานาพันธุ์เปิ้นทำข้าวมีมา100 กว่ากล่องเนี่ย100 กว่ากล่องนอกจากนั้นก็ขอบคุณคุณปราณีปัญโยซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ของวัดพระบาทอุดมเฮาหลายที่หลายตังเพื่อหลวงพ่อมีการมีงานก็อุตส่าห์แต่วานี้เพิ่งก็มีการมีงานคล้ายวันเกิดจะได้มาจุดเทียนสืบชะตาร่วมกันก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านญาติโยมชมรมผู้ปฏิบัติธรรมประจำวันเสาร์ญาติโยมที่ได้มาปฏิบัติธรรมเป็นประจำก็นึกถือว่าที่นี่เขาเป็นจุดศูนย์กลางในการเผยแพร่ธรรมอำเภอฝางแม่อายชัยประการทั่วไปและเขาก็จะได้เกาะขึ้นสีขาวไปทั่วต้องขอได้ภูมิใจเขาได้ช่วยกันพุทธบริษัทช่วยกันนี่ก็จะยังความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์และสำหรับภัตตาหารนั่นก็ถวายพระสงฆ์องค์เนร11 โต๊ะเนี่ย11 โต๊ะทะลุเนี่ยนิมนต์พระสงฆ์เนรหลังจากนั้นก็หลวงพ่อเลี้ยงก๋วยเตี๋ยววันนี้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเลี้ยงข้าวมีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก็รับประทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันแล้วก็ใครจะมัดมือกันก็กินข้าวแล้วก็มามัดมือนี่นะนิมนต์หลวงพ่อพระครูอดุลครูบาสิงห์วัดปทุมวาดหนองบัวเปิดอาวุโสเนี่ยเพิ่นจะมามัดมือวันนี้นะโอกาสนี้ขอเชิญรับปอนหลวงพ่อพระครูหลวงพ่อเจ้าคุณราชสักน้อยนะสักน้อยนิมนต์ครับนิมนต์ครับหลวงพ่อขอโอกาสคณะสงฆ์มีหลวงพ่อพระครูอดุลธรรมโสพิษหลวงพ่อพระครูวิธานธรรมโสพลที่เป็นผู้มีอายุวันโสแล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็เจริญพรญาติโยมทุกท่านพอดีสวดยาวอ่ะถ้าพูดมากหิวข้าวแล้ว ก็พระสงฆ์สิ่งที่ต้องการก็คือการเผยแพร่ศาสนธรรมแล้วก็มีญาติโยมได้มาแวดล้อมจะพูดเมืองเหนือก็กลัวจะไปไม่รอดเอาสำเนียงเหนือก็แล้วกันเนาะก็มีความอบอุ่นอย่างเราเห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจดีใจแทนหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแล้วก็ความจริงเราเป็นคนหัวใจคันนายโยมจะถือสาถ้าเราไปดูตามวิหารหรือที่ต่างๆเนี่ยเขาจะเขียนรูปนางฟ้าไว้เต็มหมด
แต่ถ้าภาพไหนเป็นนรกก็มีผู้ชายมันเป็นธรรมชาติก็ที่เขาไม่มาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้การซ้อว่าหากินต่างๆเนี่ยมันบีบคั้นคนเวลาถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็มาไม่ได้แต่ญาติโยมผู้หญิงเนี่ยมันเป็นธรรมชาติตั้งแต่ประการมาแล้วก็คือมีใจที่เป็นของแม่คือใจของแม่คือใจที่อ่อนโยนก็จะแสวงหาความดีสำหรับตัวไว้ทั้งชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยญาติโยมต้องเข้าใจนะว่าไปไหนไปวัดไปทำไมไปปฏิบัติธรรมก็แปลว่าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรคำว่ามาวัดนี้คือมาบำเพ็ญธรรมคือบำเพ็ญธรรมให้มันสูงขึ้นยิ่งขึ้นไปเพราะว่าอยู่บ้านเราก็มีธรรมอยู่แล้วเช่นมีศีลห้ามันเป็นสัมปตะวิรัตโดยไม่ต้องสมาทานคนก็มีศีลในตัวอยู่แล้วแต่ที่ญาติโยมมาพร้อมกันโดยการนำบุญของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแล้วก็มาบำเพ็ญธรรมเพิ่มบารมีธรรมของตัวเองเนี่ยให้มันสูงยิ่งขึ้นไปแล้วก็ไอ้บุญที่ได้มาร่วมกันทำอย่างนี้เนี่ยประสงค์สวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรแล้วพระพุทธมนต์หลายบทหลายสูตรก็เพื่อจะอวยพรให้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนั้นท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีกำลังใจจากญาติโยมทุกคนที่มาได้ร่วมบุญกับหลวงพ่ออำเภอวันนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกปักรักษาพิบาลหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางและคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านให้ได้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณนสารสมบัติคุณสารสมบัติด้วยกันทุกผู้ทุกคนเทินเตรียมตรวจน้ำรับพรยะถาวาลิวะหาปุลาปาลิปุเรนิสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิสิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาติโยวิวัชันตุสัพพะโลกเวนัสตุมาเตวัฏวันตะลายโยสุขีขายุโกภาวะปิยติโยวิวัชันตุสัพโลกเวนัสตุมาเตวัฏวันตะลายโยสุขีขายุโกภาวะปิยติโยวิวัชันตุสัพโดมาเตภวัฏวันตะลายโยสุขีขายุโกภาวะอภิวาสีเลสเนจังยิโนจัตตาโลธรรมาวัฏติอายุวานโนสุขังภาลาสัพพพุทธานุภาเวนปัฏฐามานุภาเวนนะสัพพสังฆาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังรัตนังตีนังรัตนานังอาภาเวนะจตุลาสิติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกันตยาเวนะสินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาเพเตพยาสัพเพเตต
ลายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลังสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏยัสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏขวัฏโกโหนตุสัพพตาทุกโลกพยาเวลาโสกาสันตุทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสัสสะสยเสติธนังพังโสติงภคยังสุขังพลังอายุจวานโนจะโพคังโวเตียจะยัสวาวาสาจะอายุจะเสียวสิเตียตุเตภวตุสัพพมังคลังลักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาถิงภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักตุสัพพเทวตาสัพพธรรมาเวนัสตาโสถิงภวันตุเตภวันตุสัพขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพสังฆานุเวนัสตาโสถิงวันตุเตทุกท่านได้นั่งทำจิตใจสงบที่ทรงกุศลเนื้อแก่ครูบาอาจารย์ปิตามารดาพ่อแม่เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายเทพบุตรเทวดาที่ได้มาร่วมอนุโมทนาร่วมกิจร่วมทานในวันนี้โดยเชิญร่วมกันปฏิบัติณโอกาสปัจจุบันนี้สมควรแก่เวลาเด้อแผ่เมตตาว่ายังกินจีหยาดน้ำพื้นเมืองพร้อมกันอิตังตานังกัมมังนิปานาปัจจยโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิปานาปัจจยโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจยโยโหนตุโนนิจังยังกินจิกุสาลังกัตตปังกัมมังสัพเพหิกัมเพหิกาตังปุญญังโนอนุโมตันตุสุนันตุปนโตเยเทวะอาสามิงทาเนอิคาตาธิคาโยกาสัตตาโหนตุสัพพสัตตานังสุขิตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขปามนจันตุสัพเพยาตากาสุขิตาโหนตุทุกขปามนจันตุสัพเพอายาตากาสุขิตาโหนตุทุกขปามนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาตุตุกะปามนจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาโหนตุตุกะปามนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุตุกะปามนจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาโหนตุตุกะปามนจันตุสัมปติลังจะมีจันตุโววันตาเมพุทธัง
เมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามิคูรูปัชฌาจาริเยสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามิอาลาเมปัตตสีมายังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพะทาเนสุปาติติตาสาลีลาตาตุมหาปุติงปุถาโลปังสากาลังสัตตานาคาโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกจุมพูติเปลังกาติเปสลีลาตาตุโยเกสาธาตุโยอะระหันตาสาธุโยเจติยังกันทะกุติงจาตุลาสิติสาเสธรรมกันเตสัพเพสังปาทะเจติยังหังวันตามิสัพพะโสเดี๋ยวก่อนวันตาลาภะเอานิมนต์ครับชัยยันโตยะยันโตปอนติยาโมเลสังกายานังนาทิวัตโนเอวังวิชัยโยโหหิชัยยาโสชัยยะมังคาเลสิตาปัลลังเกสิเสปัตตาคาเลเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปัตโตปโมทันติสุนขตังขลังสุภาพาตังโสโหติตังสุขโนโตจะโสเยตังบัมมาจาริสุปัฏฐกินังกัมมังปัฏฐกินังปัฏฐกินังมโนกัมมังปัฏฐกินาปัฏฐกินานิกตัวลาพันตเถปัฏฐกิเนก่อนจะลาพระเป็นตัดยมอาหารด้วยขอขอบคุณเจ้าภาพอาหารน้ำพริกป่าจีนี่ก็ท่านพระครูวัดตุ้มแล้วก็เครื่องของกับบันเจ๊แดงกับพนานทุนเด้ออันนี้ก็กินทอดป่าบวงทอดแล้วก็ข้าวมีพื้นเมืองคุณกนกพิชนารัตนาพันธ์นอกจากนั้นก็มีหลายอย่างหลายประการขอขอบคุณญาติโยมพระนานลาพระพร้อมกันตอนหันทานี้วันตาก้อยพุ่นเด้อวันตาพระครูวันตามีพันเตสัพพังอปาราทังขามาทะเมเตมยากาตังปุญญังสาอนุโมทิตะปังสามินากาตังปุญญังอังตาตะปังสาธุอนุโมตายุโกอายุวันโนสุขังพะลังสาธุยัสสะธานิตุเมกาลังมัญญะธาขอบคุณญาติโยมทุกท่านเนอะก่อนหลวงพ่อเป็นเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวหลวงพ่อเนี่ยคนโตสองถ้วยเน้นลูกผู้เจ้านั่งพร้อมแล้วก็เน้นนั่งต่ออันนี้โมละครับทุกคนฉันล่างสาธญาติโยมพิธีต่างศาสนาในการสู่เข้าออกวันครูบาอาจารย์หลวงพ่อส่วนรวมจิตใจของพี่น้องเมืองฝางเฮาเนาะหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์จบลงไปในความร่วมไม้ร่วมมือร่วมโดยช่วยกันของครูบาอาจารย์เจ้าสมณะศรัทธา
ทุกรูปทุกองค์ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณพระราชกิตติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปทุกองค์เนื้อครับตีเมตตารับนิมนต์แล้วก็มาสวดโยโกห้องมาสวดเจริญพระพุทธมนต์สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นสูตรที่สำคัญเป็นธรรมจักรเป็นธรรมที่คำสอนของพระพุทธเจ้าได้เคลื่อนออกไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ครูบาอาจารย์ได้ทำดีที่สุดแล้วเนาะเพื่อจะให้หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์อันเป็นที่รักยิ่งของศรัทธาเป็นที่เคารพยิ่งของศรัทธาทั้งหลายได้มีขาดธาตุขันธ์พรานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมตอนนี้ก็กราบนิมนต์นะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ได้เมตตาฉันภัตตาหารเพลแม่ขวายโอ้สาธุอีแม่โอ้แม่แก้วกับแม่พันนิกาแม่แก้วเรือนใจบ้านแม่ใจหมู่8เนาะก็เป็นแฟนครับท่านมหาสมชาติวาอันเนาะตานกระเบื้อง2แผ่น100 บาทพ่อบุญมาแม่แก้วมาเนาะแม่พ่อบุญมาแก้วมาลากะกับแม่พันนิพาวงแก้วเนาะวงแก้วร่วมบุญกระเบื้องแห่ง100 บาทอนุโมทนาอีแม่เนื้อสัตว์ครับขออนุญาตประกาศนะครับนักเรียนโรงเรียนแม่เราดมนะครับวันนี้ทางโรงครัวโรงเรียนเราไม่ได้ทำภัตตาหารนิมนต์ก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวหน้ากุฏิหลวงพ่อเนี่ยนะครับอร่อยมากแล้วก็มีผัดด้วยนะครับจากคุณกนกพิษชัยนาร้านนานาพันธ์สันทรายนะครับประมาณ 200-300 กล่องนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับแล้วก็โรงทานต่างๆให้นักเรียนเราทุกรูปฉันบนนี้เลยนะครับเพราะว่าข้างล่างเราไม่ได้ทำอาหารไว้นะครับตลอดถึงครูด้วยนะครับครูฆราวาสด้วยแล้วก็สำหรับครูบรรพชิตก็นิมนต์นะครับชั้นล่างนะครับของศาลาพระเจ้าระแฆงนี้นะครับวิหารพระเจ้าระแฆงชั้นล่างนะครับก็จะมีอาหารเป็นโต๊ะอยู่ประมาณ10 โต๊ะนะครับก็เป็นอาหารเหนือนะครับมีน้ำพริกมีหน่อมีแกงแคต่างๆนะครับสำหรับสามเณรก็นิมนต์ก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับที่หน้ากุฏิหลวงพ่อนะครับแล้วก็ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนก็ถ้ายังไม่รีบกลับก็นิมนต์เจริญพรนะครับได้กินรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนะครับจะเป็นโครงทานก็ได้นะครับหรือว่าจะรอเป็นขโยมของทุกเจ้าก็ได้นะครับอันนั้นก็วันนี้ขอบคุณนะครับเจ้าภาพสังฆทานทุกสังฆทานครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปทุกวัดนะครับที่ได้โปรดเมตตาเจริญพุทธมนต์ธรรมจักรปวัตนสูตรนะครับในงานเรียกขวัญนะครับแล้วก็ทำบุญให้หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์นะครับครูบายี่แก้วเจ้าคณะอำเภอฝางเจ้าวาดวัดพระบาทอุดมได้หายจากโลคาพยาธิโลคาภัยนะครับภัยพิบัติทุกอย่างก็ให้สูญสลายไปนะครับก็ตอนนี้ก็ได้พิธีก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับขอบคุณเจ้าภาพสังฆทานทุกท่านนะครับทุกสังและก็บริจาคทั่วไปนะครับคนละ100 200 500 300 400 10 20 30ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้เราช่วยกันทำบุญแล้วก็ช่วยกันรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดนะครับวัดวาก็ขอบคุณนะครับแต่ต่อไปเบื้องหน้าหลวงพ่อก็เริ่มหายดีแล้วนะครับก็จะได้ออกปฏิบัติศาสนกิจเทศนาธรรมออกวิทยุนะครับก็จะได้ยินเสียงหลวงพ่อออกวิทยุแล้วนะครับแล้วก็เดินทางไปทำศาสนกิจต่างๆด้วยนะครับเพราะนั้นก็ขอบคุณนะครับทุกรูปทุกคนนะครับรวมถึงสามเณรวัดพระบาทอุดมทุกรูปนะครับท่านพระครูปัจจกิจจานุยุทธนะครับรองเจ้าอาวาสตลอดถึงพระสงฆ์องค์เนรในวัดที่ร่วมทำความสะอาดนักเรียนโรงเรียนวัดพระบาทอุดมทุกรูปนะครับโดยท่านผอ.ปลัดขจรศักดิ์กิติวันโนนะครับรองผอ.บูมนะครับเป็นเจ้าภาพสังฆทานด้วยนักเรียนทุกรูปทุกคนนะครับก็ช่วยกันนะครับเพราะว่าหลวงพ่อก็ในโซนหนึ่งก็เป็นผู้จัดการโรงเรียนวัดพระบาทอุดมของเราด้วยนะครับหลวงพ่อก็มีส่วนในการก่อตั้งโรงเรียนเรานะครับ
เมื่อเปิดมาเมื่อปี2535ตอนนี้ก็65โรงเรียนเราก็เปิดมา30 ปีแล้วนะครับตอนนี้หลวงพ่อก็อายุ71แล้วนะครับย่าง72ก็ได้ทำเพื่อพวกเรามามากวันนี้เราก็ได้ตอบแทนบุญคุณหลวงพ่อนะครับอาจจะไม่ได้เงินทองก็อาจจะเป็นการใช้แรงนะครับช่วยกันเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นการตอบแทนหลวงพ่อนะครับให้หลวงพ่ออยู่กับเราเป็นร่มโพล่มไทรไปนานๆนะครับเพราะนั้นก็นิมนต์เลยนะครับโรงทานหน้ากุฏิหลวงพ่อเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับน้ำใสแล้วก็เมื่อกี้พระอาจารย์สมจิตไปลองแล้วก็โอเคนะครับโอเคใช้ได้นะครับเอาเด้ออ๋อเขามีนะครับเด้อเขามีโยมกนกพิษชัยแนนะครับร้านนานาพันธ์สันทรายนะครับเนาะเป็นเจ้าภาพ3 สั่งเลยนะครับ3 สั่งนี่อย่ารอบฮะมันจะมาใจมันจะเปลี่ยนลุงนี่มันจะไปต่อเลยถ้าครูอยากยาซีที่ไหนล่ะรถนั่นก็สมมติว่าต้องลงไปต่อต้องลงเนี่ยไปหนักที่ตรงนี้ห้วยนะใจว่าอนุโมทนากับคณะสภาญาติโยมที่ได้มาร่วมทำบุญการห้องขวัญพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิทธิตานุรักษ์ด็อกเตอร์หรือครูบายี่แก้วในวันนี้ด้วยความเมตตาของท่านพระมหาเถระพระสังฆาธิการตีได้กราบพระราชนานิมนต์มาในวันนี้พี่น้องข้าราชการเนอะตามลงทานเนาะประเดี๋ยวก็จะได้โอนไม้ให้ท่านอาจารย์เนอะมืออันนี้ก็มือเต้นมาได้เนอะ ต้องมืออาชีพพิธีทางศาสนาเนาะก่อสำเร็จสิ้นไปสถายปล่อยแม่ติฟังอยู่ทางบ้านขอบคุณทุกสถานีที่ริงสัญญาณออกอากาศเชื่อมสัญญาณจากวัดปากตางเจริญโดยเมตตาของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผอ.เครือข่ายคลื่นสีขาวออกอากาศไปทางวิทยุวัดไฟหินนะวัดไฟหิน104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดไฟหินวัดห้วยตองซักมนเสียงธรรมแม่แจ่มเนาะหลายตีหลายแห่งเนาะศรัทธาญาติโยมไปตรงเวียงป่าเป้าแม่ขจารเวียงป่าเป้าตังลำปางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางขอบคุณทุกสถานีที่รับลิงก์สัญญาณไปออกอากาศทางปุ้นเนาะเอาละตอนนี้ก็เหลือเวลาเห็นประมาณสัก10 กว่านาทีจะถึงเวลาเที่ยงเนาะ12 นาฬิกาศรัทธาญาติโยมเป็นก็กินข้าวกินปลาครูบาอาจารย์ฉันภัตตาหารอยู่มีห้องตาลนะของหลายท่านหลายคนคุณโยมกนกพิษชัยนาซึ่งเป็นลูกหลานของหลวงปู่หลวงพ่อได้มาดูแลเรื่องห้องตาลนะเป็นข้าวพัดมีเอามาเป็นโรงทานวันนี้100 กว่าชุดศรัทธาญาติโยมก็ต้องขออนุโมทนากับคุณโยมทุกท่านทุกคนที่ร่วมโดยช่วยกันถึงแม่บ้านแม่ครัวกับข้าวกับป่าวันนี้อาตมาได้มั่มก่อนเปิ้นได้ฉันก่อนเปิ้นตะกี้ได้ไปทดลองจิ้มพอน้ำพริกป่าล้ำแต่ลำว่าศรัทธาพักมันป่ากับเป็นอันดีลำใครได้ไปปลูกลำปางสักต้นได้เนาะในสานนี้ก็กินข้าวกินปลากินข้าวน้ำจำข้อตอนด้วยกันเฮียก่อนก่อยกับบ้านกับจองวันนี้เราเจ้าข้าทั้งหลายได้ทำสิ่งดีสิ่งงามในฐานะเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์เจ้าครูบายี่แก้วหลวงปู่หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ประธานสงฆ์อธิบดีสงฆ์ของอำเภอฝางหลวงปู่เป็นต้นเมตตาศรัทธาญาติโยมก็ฮักใคร่
เวลามีการมีงานบอกว่ามีหยังที่วัดพระบาทอุดมก็มากันวันนี้ก็ยังมาบ่อนักในสถานเนื่องจากว่าวันที่4ก็จะมีงานเห็นละวันที่4มีงานตานเข้าสลากกพัดที่วัดพระบาทอุดมก็จะมืดฟ้ามัวดินเห็นละเนาะพระตึงพระสงฆ์ตึงสถาปิดพี่น้องเจ้าบ้านสลากปีนึ่งหลายร้อยเส้นเนาะเป็น4-500สำหรับ4-500เส้นก็มากันเนาะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองเนาะก็คงปิดรับบริจาคปิดรับมุทิตาสักการะที่ศรัทธาญาติโยมจะมามุทิตาอาพาธเนาะเยี่ยมใครหลวงพ่อหลวงพ่อท่านพระครูก็บอกว่าปอนแล้วเนาะศรัทธาพิธีกรรมพิธีการอย่างเรียบร้อยไปแล้วหลวงพ่อบ่อยากจะให้ลำบากศรัทธาญาติโยมต้องมาให้มาหอมอย่างเห็นละเนาะตอนนี้ก็ได้ให้หอมไปเป็นส่วนใหญ่แล้วน้องใหม่เดี๋ยวขึ้นมาเอาอย่างก็พัดมีไปเก็บไว้เป็นฝากไปให้คนลำปางว่ะมาตั้งบนนี่มาตั้งประตูนี่ไหมตั้งแต่ประตูตั้งข้างพี่เนาะก็ได้ขอบคุณนะศรัทธาตั้งหลายเนาะที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองแห่งสกรรมตอนนี้ถ้าตั้งครูบาอาจารย์มอนิเตอร์อยู่สัญญาณตั้งเพศก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับจะตัดสัญญาณออกอากาศไปทางสถานีเดิมก็กราบนิมนต์นะถ้าจะตัดสัญญาณช่วงนี้ก็ได้อนุโมทนาขอบคุณกับสถานีแล้วก็เจริญสุขเจริญธรรมกับศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองตลอดถึงที่ได้มาร่วมโดยช่วยกันมาเป็นตัวแทนของลูกศิษย์ลูกหาของท่านครูบาเจ้าท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์มาร่วมงานในวันนี้ก็ถือว่าหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายมาเป็นตัวแทนของลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่หลวงพ่อเปิ้ลเนาะบ่ได้มาเป็นตัวคนเดียวเนาะศรัทธามาเป็นตัวแทนอาตมาภาพมาในนามของศรัทธามาในนามของศรัทธาคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาโดยมีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้มอบหมายว่ามาหาไปดูแลหลวงพ่อเพิ่นเนอะครูบาอาจารย์ไปแล้วมาแล้วเมื่อวันที่23อาตมาภาพก็ได้เดินทางมาตะวันแล้วศรัทธาทั้งหลายมาจัดรายการออกอากาศอยู่ตังเพศตี3ก็ได้ออกอากาศไปตั้งคลื่นสีขาวได้นำเรื่องราวการทำงานของหลวงพ่อไปประจาเนาะแตนตนตัวของหลวงพ่อตี3ถึงตี5จากนั้นหลวงพ่อก็นิมนต์ให้เข้ารายการแตนหลวงพ่อ7 โมงเกินถึง8 โมงศรัทธาญาติโยมได้แจ้งข่าวบอกบุญไปให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบได้ร่วมอนุโมทนาการเสพหุราจตาหรือว่าการสู่เข้าเอาขวัญให้กับหลวงพ่อวันนี้ศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านต่างจองก็ได้บุญด้วยกันเนอะศรัทธาที่อยู่ต่างเพก็ได้บุญนักเหลือเปิ่นน้อยเพราะมาแตนเปิ่นมาอยู่ดูแลครูบาอาจารย์ที่นี่แตนเป็นน้องศรัทธาหมู่เฮาที่อยู่ต่างบ้านต่างจองก็ต้องขอบคุณแม่บ้านแม่ครัวตลอดถึงครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ที่ได้พอกอยงานจนสำเร็จลุล่วงไปโดยดีเนาะวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปโดยดีด้วยความสมัครสมานสามัคคีตึงไปในตึงไปนอกไปในก็หมายมีครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าท่านพระครูซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องเนาะต่างเมืองฝั่งของเฮาเนี่ยได้นำตึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าแล้วก็นำตึงคณะศรัทธาญาติโยมทำถึงคณะสัตพระครูขันติสราภิรักษ์เนาะซึ่งก็ได้เป็นเจ้าภาพเก้าในการที่เป็นการสู่เข้าเอาขวัญกันห้องขวัญวันนี้องค์ห้องขวัญก็บัธรรมดาสถาตำแหน่งปกครองเป็นถึงเจ้าคณะจังหวัดลำปูนหริพุนชัยวัดพระธาตุหริพุนชัยพระอารามหลวงเนาะวรวิหารซึ่งก็น้ำเนียงเสียงธรรมของเปิ่นนั้นบอกก่อนเปิ่นเตดมาซีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบาเดียวก็เสียงยังดีอยู่อายุก่อนนักแล้วนะแต่เสียงเปิ่นนี้เหมือนกับพระเนนเทนน้อยหนุ่มๆกำเนาะอันนี้เป็นปารมีธรรมของครูบาอาจารย์เนอะ
ศรัทธาญาติโยมที่ยังบ่ได้กินข้าวซอกปากกินเฮียครูบาอาจารย์กำลังฉันข้าวนะท่านอาจารย์จำเริญไปฉันข้าวก็ยังเราขึ้นมาเปิดเพลงคันรายการสักเพลง2เพลงให้ศรัทธาได้ฟังสบายสำหรับรายการตั้งสถานีวิทยุคลื่นสีขาวครูบาอาจารย์ถ้ามอนิเตอร์อยู่ถ้าอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ควบคุมอยู่จะตัดสัญญาณไปก็ได้แล้วเนอะอายุวันโนสุขังพลังกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองแล้วก็ที่อยู่ในบริเวณงานแห่งนี้ต้องขอบคุณสะพานบุญทั้งหลายโยมแม่จงยีเชื้อกันทาโยมแม่ลำจวนเนาะโยมปีละพีพันเครือโยคนโยมกนกพิชัยนาที่ได้เป็นสะพานบุญร่วมกุศลไปร่วมบริจาคกระเบื้องอาคารอเนกประสงค์ที่โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งซึ่งอาตมาภาพอุปถัมภ์จะทำการรื้อเปลี่ยนหลังคาให้เปิ้นอยู่วันนี้ก็มาเปิ่งใบบุญของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์มาช่วยการช่วยงานเปิ้นศรัทธาญาติโยมทราบว่าอาตมาอาจจะเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาให้กับตังอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งเปิ้นกระร่วมโดยช่วยกันให้หอมคนละแผ่น2แผ่นต้องขออนุโมทนาบุญขอบคุณกับท่านทั้งหลายที่เมตตาตุลูกตุหลานเนาะได้ไปช่วยเหลือเจ้าบ้านช่วยเหลือโรงเรียนในบ้านเกิดของตัวเก่าก็ได้อาศัยใบบุญของท่านพระครูสุจิตานุรักษ์และศรัทธาญาติโยมวัดพระบาทอุดมได้เมตตาเอื้ออารีมาโดยตลอดเดินธรรมยาตราเพื่อการศึกษาเปิ่นก็ทำผ้าป่าไปช่วยตอนที่เดินมาที่นี่ได้หลายสตังค์ศรัทธาส่วนหนึ่งอาตมาเดินมาถวายหลวงพ่อเป็นก้าใช้จ่ายในสถานีหลวงพ่อกับป้าญาติโยมเอาถวายอาตมาในส่วนของธรรมยาตราเพื่อการศึกษาครั้งก่อนที่ผ่านมาพี่น้องเมืองฝางครูบาอาจารย์ที่เมืองฝางอาตมาคิดว่าเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเป็นแผ่นดินพื้นดินที่ครูบาอาจารย์อาตมาได้มาปฏิบัติศาสนกิจอยู่ญาติโยมทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเป็นพี่เป็นน้องบ่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวดองกันโดยสายเลือดแต่เป็นญาติธรรมที่ฟังน้ำฟังธรรมด้วยกันทำคุณงามความดีด้วยกันอาตมาสร้างบุญสร้างกุศลที่ไหนศรัทธาก็ไปร่วมโดยช่วยกันตลอดก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทุกผู้ทุกท่านเนอะเป็นอย่างสูงเนาะท่านอาจารย์จำเริญตอนนี้อยากจะให้มาคิกเพลงสักเพลงเนาะเข้าไปในเครื่องขยายเสียงคือศรัทธาเพลงพระบาทอุดมม่วนดีเนาะศรัทธาเพลงพระบาทอุดมน้ำบ่อชาวาคอมพิวเตอร์ของท่านอาจารย์อยู่บนนี้แล้วแต่อาตมาบอกใจเจ้าของเปิ้นอยากจะให้เจ้าของเปิ้นมาเปิดกรรมท่านอาจารย์อยู่ที่ไหนมาเปิดเพลงให้ฟังหน่อยเนาะมีเปิ้นลำได้เนอะมีพี่น้องบันห้วยงูในคณะสถาบันห้วยงูในคุณโยมกนกพิชัยนาเปิ้นจะเอากฐินไปเมืองปานในวันที่5พฤศจิกายนนะตะกี้ได้ข่าวว่าเป็นกฐินหลวงปู่ตย9 กล่องปีนี้นะเปิ้นจะเอาไปเมืองปานวันที่5พฤศจิกายนโดยจะเอาอันมีข้าวพัดมีไปโดยไฟบังคับไปเราโยมเปียกนกพิชัยนาว่าไฟบังคับกาอาจารย์นี่วะขอบคุณเด้อพระภิกษุสงฆ์องค์เนนเป็นเนนบ่มีที่ฉันเห็นแล้วก็ว่าฉันละเนาะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะก๋วยเตี๋ยวอร่อยล้ำก๋วยเตี๋ยวนี่ถ้าเอาไปบนดอยนี่มัดเชียงนะสถาพี่น้องตังบนดอยเป็นมักก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเฮาก็คงจะมักอยู่เหมือนกันเนาะอันนี้คันรายการคือท่านอาจารย์จำเริญมาเปิดเพลงพระบาทอุดมน้ำบ่อสวากตอนนี้ถ้าใจฉันอยู่ก็หุเนาะไปก่อนจมไปก่อนกันแล้วกันพ่องก็จะแก้นเข้าย้อนทุเจ้าจมงานการในช่วงต่อจากนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการเข้าสลากเนาะในเมืองพี่น้องเมืองฝั่งก็หลายวัดด้วยกันที่จะการเข้าสลากในช่วงเดือนหน้านี่ละเนาะเดือนหน้าที่จะถึงนี้เดือนกันยานี่ส่วนใหญ่ก็จะมีงานสลากพัดหลายงานสถาก่อนจะออกพรรษาเนี่ยมีสลากพัดออกพรรษาแล้วก็จะมีกฐินเนาะทุกวัดทุกวาถ้าว่ามีกฐินที่เป็นจองไว้ก็จะเป็นกฐินสามัคคีเนาะ
กฐินสามัคคีร่วมโดยช่วยกันก็ม่วนนั้นนี่เหมือนกันนะของอาตมานี่บ่มีไผจองที่วัดบ้านเกิดของอาตมาก็จะสร้างกุฏิให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสที่อยู่กุฏิเก่าอยู่บัดนี้อยู่บัดสำหานกุฏิไปสร้างในจุดที่มันบัดถูกฉลกเนาะก็เลยว่าบ่เป็นหยังก็จะได้ไปนำกึศนำสร้างจัดตานกฐินไว้ก่อนเอาปัจจัยเป็นทุนสำรองในการสร้างกุฏิให้กับท่านเจ้าอาวาสเปิ้นก็เป็นกฐินที่เป็นกฐินสามัคคีเหมือนกันหลวงปู่ของเฮาเป็นประธานเนื่องจากประธานอุปถัมภ์ร่วมกับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้เป็นประธานอุปถัมภ์ให้กับอาตมาโดยในเครือข่ายคลื่นสีขาวก็เท่ากับว่าเป็นเจ้าภาพด้วยกันบางครั้งบางทีอาจจะบ่มีชื่อศรัทธาญาติโยมแต่มีชื่อหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เป็นอุปถัมภ์เนี่ยคนก็คงจะคบคุยกันหมดเนาะอันนี้ก็แจ้งบอกคือศรัทธาญาติโยมไว้ก่อนว่าท่านจะได้บ่มีชื่ออีแม่ไปพิมพ์สักน้อยอีนะก็คงจะพิมพ์สักคน2คนเนาะเป็นตัวแทนไปจากนั้นก็จะให้ตัวแทนเนี่ยมาเป็นสะพานบุญโยมแม่จงดีโยมแม่รำจวนโยมกนกพิชัยนาโยมปีระพีพานหมู่เฮาเนี่ยจะได้ช่วยกันได้เป็นเจ้าภาพไปด้วยกันวันหน้าก็จะได้บุญสร้างกุฏิด้วยกันเนาะเจ้าเดียวก็จะเสร็จแล้วเนาะขอบคุณพี่น้องตังเชียงใหม่ตังเชียงใหม่กับมาสถาเชียงใหม่นี่ไก่ละนะข้ามดอยมาจากแม่ริมผ่านมาตังแม่แตงผ่านมาตังอำเภอเชียงดาวเนาะแล้วก็ใช้ประการมาถึงบ้านเฮาก็ไก่ละอาตมานี่จะกลับตังแม่สวยกระเดียวสักกัมเนาะก็ลำลาหลวงปู่แล้วก็จะเดินทางกลับไปวันนี้จะไปประชุมคณะทำงานกรรมการหมู่บ้านกรรมการการศึกษากรรมการผู้ปกครองเรื่องของการที่จะตานกระเบื้องหลังคาช่วยการเขียนชื่อเสียงเรียงนามของศรัทธาที่เป็นห้อมกระเบื้องหลังคาเรียบร้อยแล้วกาก็จะได้ท่านอาจารย์มาเปลี่ยนยิ้มเถอะท่านอาจารย์ให้อาจารย์ขึ้นมาให้แล้วมาเปลี่ยนกันมาเลยถึงไหนยังหมู่เวียงป่าเป้านะเดี๋ยวถามมันท่านเป็นโทรมาหาท่านอาจารย์จำเริญนี่แม่เดี๋ยวเขาเช็คเป็นก่อนนะแม่สีดาอีกอะแม่สีดากับคณะเป็นนะเดี๋ยวตู้จะพอแม่ตังปีน้องตังเมืองฝางนะแม่มะลิวันพี่ข้องานโทรมาบ่ได้แต่เจ้าจะแม่สีดาคนงามจากตังเวียงป่าเป้าแม่ขจารเวียงป่าเป้าได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะมาแต่เจ้าแล้วนาได้ยินว่ามาแต่ว่ามาบ่ถึงเท่าเดียวกันศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาฟังไปไหนเตือนนาพี่น้องเวียงป่าเป้าเพิ่นจะไม่แอวหาพี่น้องเวียงป่าเป้าเดินทางมาแล้วว่าแต่ยังบ่ถึงเท่ากันแม่สีดาถึงไหนตอนนี้หนูอยู่ในไปรษณีย์ท่านมาเวียงเป้ากับเจ้าบัจเจเวียงป่าเป้ามันบัจเจเป็นว่าเวียงป่าเป้าจะมาพี่มาแต่ว่าโอ้น่าเจ้าหนุ่มบอกแต่เจ้าอาจารย์อาจารย์จำเริญเปิ่นนั้นฟังว่าพี่น้องเวียงป่าเป้าจะมาเปิ่นจะเตรียมก็กับข้าวไว้ฮื้อเจ้าค่ะเฮ้ยได้ไปเจ้าแม่สีดาบริมาต้องถามอาจารย์จำเริญว่าติดต่อน้องก็จะไปก่อนหู้นะเจ้าถามอาจารย์จำเริญแต่เจ้าไผ่ติดต่อมาเนอะบ่เป็นอย่างนั้นแม่นะบ่เป็นอย่างเจ้าสาธุเจ้ารันสาธุแม่แม่สีดาคนงามเวียงป่าเป้าเนอะอาจารย์จำเริญติดต่อกับไผ่แต่เจ้าว่าพี่น้องเวียงป่าเป้าจะมานั้นติดต่อกับไผ่จะแจ้งให้ทราบกรรมเนอะแจ้งให้ทราบกรรมเนาะสำหรับแม่สีดาว่าแม่อยู่ไปชนีนะท่านอยู่เวียงป่าเป้าลูกกาว่าจะอยู่เวียงป่าเป้าเนอะอยู่อยู่เมืองฝางยังบ่ได้ไปไหนสักแควดกำเตือมาช่วยหลวงพ่อเสร็จการเสร็จงานแล้วพระศรัทธาเคลียร์เข้าเคลียร์ของเรียบร้อยก็จะกลับเนอะมีงานตามบ้านตามจองของท่านศรัทธาญาติโยมญาติธรรมพี่น้องเมืองฝางแจ้งบอกมาเถอะ
อาตมานี่บักกึดว่าเมืองฝั่งไก่แล้วประเดี๋ยวมา2-3 รอบสีใกล้เนาะที่เขาบักไก่เพราะอย่างเวลาขึ้นรถแล้วก็หลุนรับแล้ว แต่เจ้าตื่นตี 2นะอีบอกอีแม่ทั้งหลายเขาตื่นตี 2มาจัดรายการตี 3เต้าประเดี๋ยวนี้นะบัดได้เห็นสักเงียบกำเตือนนะยาวเลยวันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นรถถ้าจะไม่รับละแต่ว่าวันนี้จะไปเยี่ยมญาติโยมแถวบ้านสันทรายคลองน้อยเนาะบ้านปับพึ่งบ้านต้นพึ่งอะไรอย่างนี้ให้กรรมก่อนโยมพี่ละพิพันธ์มีแต่ว่าท่านอาจารย์จำเริญถ้าเสร็จแล้วนะฉันภัตตาหารเสร็จแล้วกลับนิมนต์มาเปิดเพลงเหตุกรรมก่อนนี้เขาบอกว่าตังปุ้นเปิ่นตัดสัญญาณไปหรือยังบ่ได้เช็คพังเนาะเนาะตอนนี้ศรัทธาญาติโยมบางพ่องกัทยอยกันจะปิกแล้วบางพ่องกัทยอยกันจะปิกจะกลับแล้วบางพ่องก็กำลังกินข้าวกินปลากันอยู่กินให้อิ่มหนำสำราญบ่ต้องพังไปไหนตัวไหนๆก็มาแล้วเนาะมาแต่เจ้าแล้วก็อยู่กันยาวๆอยู่ยาวไปจนเสร็จการเสร็จงานเกิดกันเคลียร์นั้นเคลียร์นี้เนาะตั้งแม่บ้านแม่ครัวตั้งหลายตู้เป็นเตรียมอาหารไว้แต่เจ้าละนั่งเฝ้ากันอยู่บาดเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์ชันเนาะก็ได้เฝ้าพอครูบาอาจารย์ชันภัตตาหารอย่างที่ขาดตกบกพร่องก็ช่วยกันพออย่างที่เรียบร้อยก็สบายใจกันเนาะอันนี้ก็คือญาติธรรมแต่ศรัทธาญาติโยมช่วยกันแต่ขมักขม้นช่วยเหลือกันช่วยเหลืองานกันวันนี้หลวงพ่อก็ชื่นอกชื่นใจละเนาะหันศรัทธาญาติโยมมาร่วมโดยช่วยกันกำลังจิตจะกำลังใจจากครูบาอาจารย์ศรัทธาก็คือศรัทธาญาติโยมเนี่ยถ้าเจ็บเป็นเย็นอุ่นมาบังหันหน้าไผ่ศรัทธาญาติโยมแบบมีไผ่มาทักมาถามป้าน้อยบุญปั่นมโนครกลับแล้วกาป้าน้อยบุญปั่นมโนครกลับแล้วอีป่อนี่สิ่งมอเตอร์ไซค์ครับรถมอเตอร์ไซค์เก่งโอ้จะลาแล้วอย่าบังหันหน้ากันดีกันด้วยเนี่ยไปก็ท่านอาจารย์จำเริญเนอะตังบนให้จะพักเสียงแล้วนะขึ้นสีขาวถ้าจะตัดสัญญาณไปแล้วเนาะเอาละจะลงไปลาศรัทธาญาติโยมตั้งรุ่มก่อนเนอะ